cho bạn đấy của cha ăn nhau đấy, ăn nhau đấy thì cho bạn trong ขอถวายการต้อนรับพระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านพระพรหมมงคลวัชโรดมที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 6เจ้าอาวาสวัดจองคำพระอารามหลวงอำเภองาวที่เคารพอย่างยิ่งถวายความเคารพพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระธรรมวชิโรดมเจ้าคณะภาค 6วัดสังเวชวิทยารามวรวิหารกรุงเทพมหานครถวายความเคารพเจ้าคณะพระสังฆาธิการพระเถรานุเถระทุกรูปที่เคารพกราบเรียนท่านอดีตรัฐมนตรีทั้งสองท่านซึ่งประกอบด้วยท่านสสไพโรจน์โลสุนทรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลำปางระบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านดร.พินิจจันทรสุรินทร์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านหัวหน้าส่วนราชการของจังหวัดลำปางท่านผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นท้องที่ท่านอุบาสกท่านอุบาสิกาสาธุชนผู้มีใจบุญทั้งหลายที่เคารพทุกท่านบัดนี้ได้เวลาตามกำหนดการที่จะได้เข้าสู่พิธีในภาคบ่ายคือการแสดงธรรมหลังจากนั้นก็จะเป็นการถวายจตุปัจจัยทายธรรมแด่พระสงฆ์พระสงฆ์ทั้งนั้นอนุโมทนาเสร็จเรียบร้อยก็จะปรับสถานที่จากที่ด้านในก็จะออกไปด้านนอกหน้าเมนเพื่อประกอบพิธีทอดผ้าบังสุกุลเป็นลำดับต่อไปและจะได้รอถวายการต้อนรับพระเดชพระคุณท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ในเวลาช่วงบ่ายบัดนี้ได้เวลาอันเหมาะสมแล้วในนามของศิษยานุศิษย์ของพระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านเจ้าคุณพระราชจินดานายกขอได้รับเมตตาบารมีธรรมจากพระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านเจ้าคุณพระพรหมมงคลวัชโรดมที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 6ได้ประกอบพิธีบูชาพระรัตนตรัยกราบอาราธนาด้วยความเคารพอย่างยิ่งพุทธศาสนิกชนทุกท่านได้สำรวมจิตประนมมือ
พระเดชพระคุณหลวงปู่ได้มีเมตตาจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย จุดเทียนส่องธรรมอ่านหนังสือเทศน์ต้องประกาศไหม ลำดับต่อจากนี้ไปพุทธบริษัททั้งหลายจะได้สดับตรับฟังพระสัทธรรมเทศนาในวันนี้ได้รับเมตตาบารมีธรรมจากพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระธรรมวชิโรดมรองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์เจ้าคณะภาค 6รองแม่กองบาลีสนามหลวงเจ้าอาวาสวัดสังเวชวิเศษรามวรวิหารกรุงเทพมหานครได้เป็นองค์แสดงธรรมมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักนัทายาติสรเนนะสหาปัญจศีลานิยาจามะทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักนัทายาติสรเนนะสหาปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักนัทายาติสรเนนะสหาปัญจศีลานิยาจามะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปานาติปาตาเวระมะนีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวระมะนีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวระมะนีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวระมะนีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานาเวระมะนีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคะสัมปทาสีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย พระมาจะโลกาธิปติสหัมปติกัดอัญชลีอันทิวรังอายาจธาสันติทาสัตตาปรชขชาติกาเทเสตุธรรมังอนุกรรมปิมังปะชัง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอารามะโรปาวนะโรปาเยชนาเสตุการกาปะปัญจะอุทปานันจะเยทะทันติอุปัสสยัง เตสั่งทิวาจะรัตโตจะ
สัทธาปุญญังปวัตติ ธรรมัทธาศีลสัมปันนา เตชะนาสักขะคามิโนติณบัดนี้จะได้แสดงพระธรรมเทศนาในเรื่องวโรวนโรปกถากถาว่าด้วยการปลูกป่าพรรณนาตามสัตตุธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญาเพิ่มพูนบารมีเสริมส่งกุศลปุญญราศีแก่คณะท่านเจ้าภาพและผู้ที่เคารพนับถือทั้งหลายซึ่งคณะท่านเจ้าภาพและบุคคลผู้มีความเคารพนับถือในพระเดชพระคุณพระราชจินดานายกในส่วนบรรพชิตประกอบด้วยพระเดชพระคุณหลวงปู่พระพรหมวัชระมงคลวชิโรดมเป็นต้นเป็นประธานในส่วนของศิษยานุศิษย์ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายมีท่านสส.ไพโรจน์โลสุนทรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลำปางแบบบัญชีรายชื่อจากพรรคเพื่อไทยท่านสส.พินิจจันทรสุรินทร์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และสาธุชนทั้งหลายได้พร้อมใจกันมาบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทานกิจอุทิศแด่พระเดชพระคุณพระราชจินดานายกคำอ้ายสุริธรรมโมซึ่งได้ละสังขารไปแล้วพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชจินดานายกนามเดิมชื่อคำอ้ายฉายาสุริธรรมโมนามสกุลต้อนรับหลวงพ่อดำรงตำแหน่งเป็นอดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดลำปางอดีตเจ้าอาวาสวัดพระเจดีย์ซาวหลังพระอารามหลวงหลวงพ่อเป็นพระมหาเถระประกอบด้วยคุณธรรมเป็นผู้มีศีลาจารวัตรอันงดงามเป็นบุคคลผู้น่าเกรงขามเป็นผู้มีอัธยาศัยดีใจกว้างเป็นคนปากกับใจตรงกันประเภทยะถาวาทีตถาการีพูดอย่างไรทำอย่างนั้นเป็นคนตรงไปตรงมาชอบช่วยเหลือเกื้อกูลพระภิกษุสามเณรที่สำคัญหลวงพ่อได้น้อมนำเอาปรัชญาแนวพระราชดำริโครงการ ปลูกป่าในใจคนมาปฏิบัตินับเป็นผู้สั่งสมคุณงามความดีมาตลอดอายุไขสมในตามพุทธภาษิตที่ได้ยกไว้เป็นอุเทศบทเบื้องต้นว่าอารามะโรปาวนะโรปาเยชนาเสตุการกาปะปัญจะอุทปานันจะเยทะทันติอุปัสสยังเตสั่งทิวาจะรัตโตจะสทาปุญญังปวัตติธรรมัทธาศีลสัมปันนาเตชะนาสักขะคามิโนแปลว่าชนเหล่าใดสร้างอารามปลูกหมู่ไม้สร้างสะพานและชนเหล่าใดให้โรงน้ำเป็นทานและบ่อน้ำทั้งที่บ้านที่พักอาศัยบุญย่อมเจริญทุกเมื่อทั้งกลางวันและกลางคืนแก่ชนทั้งหลายเหล่านั้นและชนทั้งหลายเหล่านั้นเป็นผู้ตั้งอยู่ในธรรมสมบูรณ์ด้วยศีลย่อมไปสู่ภูมิภพที่ดีหรือสวรรค์พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชจินดานายกเป็นพระมหาเถระที่บำเพ็ญวิริยะบารมี
ท่านได้สนองงานคณะสงฆ์ทั้ง6ด้านคือด้านการปกครองด้านการศึกษาด้านการเผยแผ่ด้านการสาธารณูปการด้านการศึกษาสงเคราะห์และด้านสาธารณสงเคราะห์ หลวงพ่อท่านทุ่มเทให้กับงานคณะสงฆ์ทุกๆด้านโดยเฉพาะด้านสาธารณูปการนั้นตลอดระยะเวลาดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2512 สมัยวัดพระเจดีย์ซาวหลังยังเป็นวัดราชจนกระทั่งได้รับยกสถานะขึ้นเป็นพระอารามหลวงเมื่อปีพ.ศ. 2539 หลวงพ่อได้ทุ่มเทให้กับการสร้างวัตถุเสนาสนะในวัดเป็นต้นว่าจัดหาทุนก่อสร้างกุฏิรับรองก่อสร้างกำแพงวัดก่อสร้างโฮงกองปูจาหรือโรงเก็บกลองบูชาโดยได้รับทุนสนับสนุนจากปตท.ก่อสร้างกุฏิเจ้าอาวาสก่อสร้างสำนักงานเจ้าคณะจังหวัดลำปางก่อสร้างห้องสุขาอารามโรปาปลูกสวนดอกไม้และสวนผลไม้ตกแต่งจัดสวนหย่อมปลูกต้นไม้ไม้ดอกไม้ประดับที่วัดพระเจดีย์ซาวหลังจะจัดให้มีป้ายคติธรรมคำคมสุภาษิตติดตามต้นไม้จัดระเบียบแบบแผนวัดให้เป็นแม่บทได้เรียบร้อยดีงามทำความสะอาดวัดให้สะอาดสว่างสงบจนได้รับยกย่องเป็นวัดพัฒนาตัวอย่างพ.ศ. 2537 ได้รับยกสถานะขึ้นเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญพ.ศ. 2539 และได้รับยกย่องเป็นวัดพัฒนาตัวอย่างที่มีผลงานดีเด่นพ.ศ. 2540 เซตุการกาเป็นประธานจัดสร้างสะพานคอนกรีตเสริมเหล็กข้ามแม่น้ำวังระหว่างหมู่บ้านวังหม้อตำบลธงชัยและหมู่บ้านสามัคคีตำบลพิชัยอำเภอเมืองลำปางเพราะก่อนที่จะสร้างเป็นสะพานคอนกรีตเสริมเหล็กที่เห็นอยู่ในปัจจุบันหลวงพ่อเป็นผู้นำชาวบ้านสร้างสะพานหรือขัวแตะไม้ไผ่สำหรับคนเดินรถจักรยานข้ามได้สร้างทุกปีเพราะแต่ละปีถึงฤดูน้ำหลากน้ำก็จะพัดเอาสะพานขาดอยู่เป็นประจำเป็นประธานจัดหาทุนขยายถนนท่าต้นเกียงตำบลเวียงเหนือเข้าสู่วัดหมื่นครื้นเป็นประธานจัดหาทุนทรัพย์ตัดถนนผ่านทุ่งนาจากทิศเหนือวัดพระเจดีย์ซาวหลังไปสู่ไร่โป่งฟานเป็นต้นวนโรปาในบั้นปลายชีวิตช่วงระยะปีพ.ศ. 2550 เป็นต้นมาหลวงพ่อมีแนวคิดเรื่องการอนุรักษ์ป่าช่วยกันนำไม้ไปปลูกบวชป่าไม้ดูแลรักษาต้นน้ำลำธารโดยเฉพาะป่าต้นน้ำเมืองปานหลวงพ่อได้กล่าวกับผู้สื่อข่าวชุมชนในวันจัดงานปลูกป่าในใจคนที่วัดดอยซางตำบลแจ้ซ้อนอำเภอเมืองปานจังหวัดลำปางเมื่อวันที่ 25 เมษายน 2560 ว่าธรรมะคือธรรมชาติสมัยพุทธกาลพระพุทธเจ้าได้ใช้ป่าในการบำเพ็ญเพียรจนกระทั่งตรัสรู้ดังนั้นขอพระสงฆ์ในฐานะผู้นำจิตวิญญาณของพุทธศาสนิกชนจงให้ความสำคัญในการปลูกป่าในใจคนให้กับคนในชุมชนและภาคีเครือข่ายส่วนต่างๆจงมีความรักความหวงแหนความร่วมมือการฟื้นฟูป่าไม้ให้มีความอุดมสมบูรณ์เป็นแหล่งอาหารและน้ำในการดำรงชีพอย่างยั่งยืนพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชจินดานายกมีความมุ่งมั่นตั้งใจอย่างยิ่งในการเป็นผู้นำจัดตั้ง
กองทุนสิ่งแวดล้อมจังหวัดลำปางโดยการปรึกษาหารือขอความร่วมมือกับองค์กรภาคีเครือข่ายราษฎรอาสาสมัครพิทักษ์ป่าจังหวัดลำปางหรือสสทป.คณะกรรมการสมัชชาสุขภาพจังหวัดลำปางและเครือข่ายภาคประชาสังคมนำโดยเจ้าป้ากาญจนาประชาพิทักษ์และอาจารย์แพทย์หญิงสยุมพรสิรินาวินสำนักงานบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่13สาขาลำปางสำนักงานทรัพยากรน้ำที่1กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค3หรือกอรมนภาค3เป็นต้นในที่สุดก็ได้มีฉันทามติจัดตั้งกองทุนขึ้นเมื่อวันที่6พฤษภาคมพศ2556ที่วัดพระเจดีย์ซาวหลังจังหวัดลำปางโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อระดมทุนเพื่อบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมดินน้ำป่าและอากาศในพื้นที่จังหวัดลำปางให้กลับมามีความอุดมสมบูรณ์และมีความหลากหลายทางระบบนิเวศให้มีการใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืนรวมทั้งการหาทางป้องกันและแก้ไขภัยพิบัติอีกด้วยกองทุนสิ่งแวดล้อมจังหวัดลำปางจากต้นคิดของพระเดชพระคุณหลวงพ่อยังยั่งยืนดำรงอยู่มาจนถึงปัจจุบันซึ่งขณะนี้มีคุณชุติอรชอบชื่นเป็นประธานคณะกรรมการและมีพระเดชพระคุณพระจินดารัตนาพรเจ้าคณะจังหวัดลำปางเป็นประธานที่ปรึกษาจะได้เห็นว่าจากวิสัยทัศน์อันยาวไกลกว้างไกลของหลวงพ่อในการน้อมนำพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ตรัสไว้ณหน่วยนิเวศต้นน้ำทุ่งจ้อจังหวัดลำปางจังหวัดเชียงใหม่พ.ศ. 2519ว่าควรปลูกต้นไม้ลงในใจคนเสียก่อนแล้วคนเหล่านั้นเขาก็จะพากันปลูกต้นไม้ลงบนแผ่นดินและก็จะรักษาต้นไม้ด้วยตนเองหลวงพ่อได้นำพระราชดำรินี้มาดำเนินการภายใต้โครงการปลูกป่าในใจคนมาจนบัดนี้แนวคิดดังกล่าวได้แตกหน่อออกผลต่อยอดในการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรป่าไม้มาจนถึงปัจจุบันโดยการขับเคลื่อนอย่างต่อเนื่องของเครือข่ายพระสงฆ์สมาคมเครือข่ายคนรักสิ่งแวดล้อมจังหวัดลำปางอย่างน่าสรรเสริญยิ่งด้วยบุญกุศลที่หลวงพ่อได้เป็นต้นคิดในเรื่องของการจัดตั้งกองทุนสิ่งแวดล้อมจังหวัดลำปางย่อมเป็นบุญแวดล้อมปกปักรักษาหลวงพ่อให้เป็นผู้ทิวาจะรัตโตสะทาปุญญังปวัตถติผู้มีบุญรักษาทั้งกลางวันและกลางคืนธรรมมัฏฐาบุญกิริยาสัมมาปฏิบัติของหลวงพ่อในการเป็นผู้นำชาวบ้านสร้างสะพานหรือขัวไม้ไผ่สำหรับคนเดินสำหรับจักรยานข้ามได้เพื่อข้ามแม่น้ำวังระหว่างหมู่บ้านวังหม้อหมู่บ้านสามัคคีจนกระทั่งกลายมาเป็นสะพานคอนกรีตเสริมเหล็กในปัจจุบันก็ดีการนำเข้าอยู่โคนไม้รุกขมูลและการเข้าปริวาสกรรมเมื่อได้รับปัจจัยบริจาคก็ได้นำมาสร้างเมรุเผาศพสร้างศาลาป่าช้าเป็นต้นก็ดีย่อมอำนวยอุดหนุนส่งให้ดวงวิญญาณของพระเดชพระคุณหลวงพ่อผู้เป็นหลักต้นคิดต้นธรรมเป็นผู้มีสักขะคามิโนคือมีสุคติโลกสวรรค์เป็นไปในเบื้องหน้าเมื่อวันจันทร์ที่29 มกราคม 2567
หลวงพ่อมีอาการเป็นไข้หวัดวันที่ 30 มกราคม 2567 ได้เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลศูนย์ลำปาง แพทย์วินิจฉัยว่าเป็นโรคปอดติดเชื้อแพทย์ได้ทำการรักษาจนสุดความสามารถจนกระทั่งในคืนวันที่ 5 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2567 หลวงพ่อได้ถึงแก่มรณภาพด้วยอาการอันสงบสุริอายุได้ 86 ปี 5 เดือน 3 วัน 66 พรรษาพฤกษกพระกาสรอีกุญชรอันปลดปลงโททนเสน่งคงสำคัญหมายในกายมีนรชาติวางวายมาลายสิ้นทั้งอินทรีย์สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกาอิมินากตะปุญเยนะขออำนาจกุศลบุญยราศีทักษิณานุปทานกิจถึงท่านเจ้าภาพประกอบด้วยท่านสสไพโรจน์โลสุนทรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลำปางแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยท่านสสพินิจจันทรสุรินทร์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และศิษยานุศิษย์ทั้งหลายได้บำเพ็ญให้เป็นไปในวันนี้จงรวมกันมาเป็นตบะเป็นเดชะเป็นภรวะปัจจัยหนุนส่งให้ดวงวิญญาณพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชจินดานายกอดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดลำปางอดีตเจ้าอาวาสวัดพระเจดีย์ซาวหลังพระอารามหลวงไปสู่สุคติยิ่งขึ้นไปในสัมปรายภพสมตามเจตนาปารภของคณะท่านเจ้าภาพทุกสิ่งทุกประการแสดงพระธรรมเทศนามาก็พอสมควรแก่เวลาเอวังก็มีด้วยประการฉนี้ สาธุการแสดงพระสัทธรรมเทศนาโดยพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระธรรมวชิโรดมรองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์เจ้าคณะภาค 6รองแม่กองบาลีสนามหลวงเจ้าอาวาสวัดสังเวชวิทยารามวรวิหารได้แสดงธรรมจบสิ้นเรียบร้อยแล้วหลังจากที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อกลับลงมานั่งด้านล่างก็จะเป็นการถวายกันเทศซึ่งเป็นกันเทศพระราชทานโดยเสด็จพระราชกุศลของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีซึ่งเป็นเครื่องทยธรรมที่พระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับขออภัยครับครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับก็ในชุดที่หนึ่งนะครับก็ขอได้รับเกียรติจากท่านสสไพโรจน์โลสุนทรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลำปางระบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยได้เข้าถวายในชุดที่หนึ่งครับ
ต่อไปกันเทศชุดที่สองเป็นเบาะหลุยพร้อมโต๊ะเคียงชุดใหญ่ขอได้รับเกียรติจากท่านสสท่านดร.พินิจจันทรสุรินทร์ครับอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พรรคเพื่อไทยเช่นกันครับเมื่อถวายเครื่องทยธรรมเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับองค์เทศก็จะร่วมอนุโมทนาในช่วงหลังนะครับครับต่อไปเจ้าภาพท้องถิ่นจังหวัดลำปางนะครับท่านวิทยวัฒน์อัจฉริยฉัตราพร้อมด้วยครอบครัวนะครับที่จะถวายกันเทศเรียนเชิญในช่วงนี้เลยครับต่อไปกับผมขออนุญาตอ่านรายนามพระสงฆ์ที่จะขึ้นนั่งบนอาสนะสงฆ์นะครับเพื่อที่จะได้สวดมัตติกาพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระธรรมวชิโรดมรองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพรัตนนายกพระเทพสิงหวราจารย์ด็อกเตอร์พระราชปัญญาพรด็อกเตอร์พระราชวชิรคินีขึ้นนั่งบนอาจขออภัยครับข้อมูลคลาดเคลื่อนนิดหนึ่งครับกระผมกราบขออภัยก็ผมอ่านใหม่นะครับประกอบด้วยท่านพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพรัตนนายกเจ้าคณะจังหวัดลำพูนนะครับเจ้าอาวาสวัดพระธาตุหาริพุนชัยขึ้นนั่งบนอาสน์นะครับพระเทพสิงหวราจารย์ด็อกเตอร์รองเจ้าคณะจังหวัดอนุโมทนารับพรกันเทศครับวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังขิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนะสีลิสะนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลังสาธุลำดับต่อจากนี้ไปปรับข้อมูลใหม่นะครับทางฝ่ายพิธีการกลุ่มพิธีการศพได้รับพระราชทานได้ให้ส่งข้อมูลรายนามพระสงฆ์ดังต่อไปนี้ครับพระเทพรัตนนายกเจ้าคณะจังหวัดลำพูนวัดพระธาตุหาริพุนชัยพระเทพวชิราธิบดีเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนแม่ฮ่องสอนวัดป่าดาราพิรมพระเทพสิงหวราจารย์ด็อกเตอร์รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่วัดพระสิงห์วรมหาวิหารพระราชปัญญาพรด็อกเตอร์รองเจ้าคณะภาค6วัดนางชีกรุงเทพมหานครท่านพระราชวชิระคณีเจ้าคณะจังหวัดเชียงรายวัดพระธาตุผาเงาพระเมธีวชิรคุณรองเจ้าคณะจังหวัดพะเยาวัดศรีโคมคำ
พระศรีศิลปาจารย์ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 7 วัดพระธาตุศรีจอมทอง พระวิสุทธิธีรพงศ์ด็อกเตอร์เลขานุการรองเจ้าคณะภาค 6 วัดนางชีกรุงเทพมหานครท่านเจ้าคุณพระภาวนาธรรมาภิรัตน์เจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่วัดร่ำเปิงท่านเจ้าคุณพระสุนทรมุนีรองเจ้าคณะจังหวัดน่านวัดมิ่งเมืองท่านเจ้าคุณพระวัชราจารย์โสพลที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอศพปราบวัดนาปราบท่านเจ้าคุณพระวชิราภินันท์เจ้าอาวาสวัดพระธาตุช้างคำท่านพระครูขันติพลากรรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงรายวัดฝั่งมินท่านพระครูวรการโกวิทรองเจ้าคณะจังหวัดลำปางวัดนากวมเหนือท่านพระครูวิบุญเจติยาธรผู้ช่วยศาสตราจารย์รองเจ้าคณะจังหวัดลำพูนวัดพระธาตุหาริพุนชัยท่านพระครูสุเขตรัตนานุรักษ์ที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอเกาะคาวัดนาแก้วตะวันตกท่านพระครูอุปถัมภ์ปุญญาคมที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอแม่เมาะวัดห้วยคิงท่านพระครูสุวิมลธรรมานุสิทธิ์เจ้าคณะอำเภอเถินวัดขตึกเชียงมั่นท่านพระครูปัญญาวโรดมเจ้าคณะอำเภอแม่พริกวัดแม่ตังท่านพระครูโสพลวิริยการเจ้าคณะอำเภอเสริมงามวัดนาเอี้ยงท่านพระครูโสพลขันธยานุยุทธผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวงวัดนากวมเหนือประเดี๋ยวจะมีการถวายเครื่องไทยธรรมหลวงของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับเป็นผ้าไตรพร้อมแล้วประสงค์สวดมาติกาครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกุศลธรรมะอกุศลธรรมะอัปยากตาธรรมะสุขายเวทนายสัมปยุ ตาธรรมะทุกขายเวทนายสัมปยุตตามาอัตทุกขมสุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมวิปาธรรมวิปากธรรมธรรมววิปากนาวิปากธรรมธรรมอุปาทินนุปาทานิยธรรมอนุปาทินนุปาทานิยธรรมอนุปาทินานุปา
นิยธรรมาสังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมาอสังกิเลสทัสสังกิเลสิกาธรรมาอสังกิเลสทัสสะกิเลสิกาธรรมาสวิตากสวิจารามาอวิตากวิจารมัตตาธรรมาอวิตากวิจารธรรมาปิยขัตตาธรรมาสุขสัขตาธรรมาอุเปกขาสัขตาธรรมาทัสสเนหาตาภาธรรมาภาวนายปหาตาภาธรรมาเนวัฏสเนนันภาวนายปหาตาภาธรรมาทัสสเนนะปหาตาภาเหตุกาธรรมายะปะหาตาภาเหตุกาธรรมาสเนนันภาวนายะปะหาตาภาเหตุกาธรรมายะคามิโนธรรมาอปัจจยคามิโนธรรมาเนวาจยคามิโนนาปัจจยมิโนธรรมาเสกขาธรรมาอเสกขาธรรมาเนวเสกขานะเสกขาธรรมาปเรตตาธรรมามหากัตตาธรรมาอัปปมานาธรรมาปเรตตารามนาคตารามนาธรรมาอัปปมานา มนาธรรมาหินาธรรมมัชฌิมาธรรมาปณิตาธรรมามิจฉาตนิยตาธรรมาสัตตนิยตาธรรมาอนิยตาธรรมามัคคารมนาธรรมามัคคะเหธรรมามัคคาธิปติโนธรรมาอุปนาธรรมาอนุปันธรรมาอุปาทิโนธรรมาอติตาธรรมาอนาธรรมาปัจจุปันนาธรรมาอติตารมนาธรรมาอนาคตามนาธรรมาปัจจุปันนารมนาธรรมาอาจจตามาภหิทธาธรรมาอาจจตภหิทธาธรรมาอาจจตรัมมนาธรรมาภหิทธารัมมนามาอาจจตภหิทธารัมมนาธรรมาสนะสัพปติคาธรรมาอนิทัสสนะสัพปติคาธรรมาอนิทัสสนะปฏิคาธรรมาเหตุปัจจโยอารามณปัจจโยติปฏิปัจจโยอนันตรปัจจโย
ตลปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยสยปัจจโยอุปนิสสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจจาตปัจจโยอาเสวนปัจจโยกัมมปัจจโยวิปาปัจจโยอิจโยอินทรียปัจจโยชานะปัจจโยมัคคปัจจโยสัมปโยชน์ปัจจโยวิปโยตปัจจโยอาติปัจจโยทิปัจจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโยลำดับต่อจากนี้ไปจะเป็นการเข้าถวายเครื่องไทยธรรมหลวงพระราชทานโดยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี10 ไตรแรกกราบรัตนาพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระจินดารัตนาพรเจ้าคณะจังหวัดลำปางวัดพระแก้วดอนเต้าสุชาดารามพระอารามหลวงจะเป็นการทอดผ้าบังสุกุลนะครับเป็นผ้าไตรพระราชทานจำนวนทั้งสิ้น40 ไตรนะครับพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระจินดารัตนาพรเจ้าคณะจังหวัดลำปาง10 ไตรพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระวิสุทธิธรรมพิราชรองเจ้าคณะจังหวัดลำปางวัดต้นธงชัย10 ไตรพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระปิฎกโมลีรองเจ้าคณะจังหวัดลำปางวัดจองคำพระอารามหลวงอำเภองาว10 ไตรและ10 ไตรสุดท้ายในนามอุบาสกอุบาสิกาโดยท่านผู้ว่าสุวรรณกล่าวสุนทรอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนได้เป็นผู้ทอดผ้าไตรพระราชทานครับกราบรัตนาพิจารณาครับนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโนอุปัชชิตวานิโรชันติเตสังบุปสโมสุโภ
นะเราไปประเคนมันหมดเลยเหรอประเคนหมดเลยเหรอประเคนขึ้นยังครับต่อไปอีก20 ไตรกราบรัตนาพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณปิฎกโมลีรองเจ้าคณะจังหวัดลำปางวัดจองคำพระอารามหลวงอำเภอกาว10 ไตรท่านผู้ว่าสุวรรณกล่าวสุนทรอดีตผู้ราชการจังหวัดลำพูน10 ไตรนิมนต์พระสงฆ์พิจารณาครับนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโนอุปัจจิตวานิโรจันติเตสังวุปสโมสุโขส่งไปข้างหลังแล้วป่ะส่งไปข้างหลังไหมลำดับต่อจากนี้ไปเรียนเชิญเจ้าภาพที่มาจับจองยอดเครื่องไทยธรรมที่จะได้ถวายพระสงฆ์ทั้งหมดนะฮะก็จะขออนุญาตอ่านรายนามนะครับถ้าหากว่าเจ้าตัวอยู่ก็ขอเรียนเชิญถ้าไม่อยู่ก็ไม่เป็นไรนะครับครับขออนุญาตอ่านรายนามครับคุณสมเกียรติคุณสวนีพันอนุกุลนะครับเรียนเชิญคุณศรีไพรนวลสายพร้อมครอบครัวนางสาวจุฑามาศจิรายุเจริญศักดิ์กทม.อาจารย์สมศักดิ์อาจารย์ฐานุสาสายสวัสดิ์พร้อมครอบครัวดร.วิทยาคุณพุทธชาติบริบูรณ์ทรัพย์พร้อมครอบครัวเรียนเชิญเลยนะครับเพราะว่าท่านเป็นเจ้าของได้นำปัจจัยมาเป็นเจ้าภาพนะฮะเรียนเชิญคุณนิชดาติดตานันนะครับห้างหุ้นส่วนจำกัดลำปางบัณฑิตพรินติ้งเรียนเชิญคุณแม่จันฟองปินตาศรีพร้อมครอบครัวสมาคมคนตาบอดลำปางเภสัชกรเกษมภพแพทย์หญิงธิรตาทองใบนายปันพลทองใบนะครับเรียนเชิญครับคุณก้องล่าคุณพันนีกันไวพร้อมครอบครัวนางสาวพรทิพย์ปราบใหญ่นายปิยะชัยก๊กพ่อค้านะครับครอบครัวพ่อเลื่อนแม่ฟองจันทร์นางสาวสิริพรนางสาวสิริลักษณ์เสาใจคุณพ่อสุชาติคุณแม่จันหอมวรรณวณิชพร้อมครอบครัว
ลูกหลานพ่อหมอกแม่เหรียญณจันตานายเทโพหงสนันนะครับนางสาวนพเก้าเมฆไตรภพอาจารย์สุพจน์นางฟองคำณจันตาเรียนเชิญแม่ฟองคำแม่จันฟองยศตื้อนายวิราชหงสนันนางสาวจินจุธาหงสนันครับนายทิติทัศน์นะครับใจเดือนพร้อมครอบครัวบริษัทปูนซีเมนต์ไทยลำปางจำกัดตัวแทนนะเรียนเชิญคุณประเชิญวงช่างเงินนะครับอันนี้คือตัวแทนที่ยังไม่ได้ประเคนเมื่อวานนี้และไม่ได้ประเคนเมื่อเช้านี้นะครับก็ขอเชิญครับอันนี้คือคณะที่เรากันไว้สำหรับที่จะประเคนในวันนี้นะก็ขอเชิญนะครับที่เหลือก็ขอเป็นศิษย์โยมศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อได้เข้าถวายประเคนเลยพระสงฆ์เถรานุเถระบางทีอุบาสิกาก็เข้าลำบากเข้ายากนะยังไงก็ขอเป็นทางศิษยานุศิษย์เจ้าหน้าที่กลุ่มพิธีการนะได้ช่วยดูแลด้วยนะครับครับพระสงฆ์ที่นั่งอยู่ตรงกลางเขายากนิดหนึ่งนะก็ขอเป็นอุบาสกนะครับลายนามเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นเจ้าภาพเครื่องไทยธรรมนะครับครับขอเชิญคณะเจ้าหน้าที่ข้าราชการของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดครับได้เข้าเป็นตัวแทนถวายเลยครับจะได้กระชับเวลาหลังจากที่เราได้ประกอบพิธีเสร็จสิ้นตรงนี้ก็จะมีพิธีทอดผ้าไตรที่เมนหน้าศพนะครับเข้าไปเลยไปประเคนเลยตรงไหนเข้าไปเลยท่านที่เป็นเจ้าภาพเข้าเลยนะฮะครับครับประเคนได้เลยครับต่อไปพระสงฆ์ทั้งนั้นอนุโมทนาณบัดนี้ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจจตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถาโยเววาจันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายสุขีทีขายุโกภวสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรวินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวสัพ
พิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาภวัตวันตรายโยสุขิธิคายุโกภวะอภิวาทนาเสสเนจังโวธาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลังอัฏฐาสิเมอากาสิเมยาติเมตตาสักขาจะเมเปตานังทักขินังทัตชาปุเพกตมโนสรังนาหิโรนังวะโสโกวายาวันยาปริเทวันนะนาตังเปตานามัฏฐายะเอวังเตตะติยาตโยอายัญจะโคทักกินาทินาคัมมิสุปฏิทิตาเทคาราตังหิตายาสัทธานาโสปะกาปฏิโสยติธรรมโมจะยังนิทัสสิโตตานะปูชาจักตาอุลาลาบัลลัญจะเบโกนัมมโนปทินังตุมเหหิปุญญังปสุตังอนัปปการติภวตุสัพพมังคลังรักตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสสัทธาทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทสัพพธรรมานุภาเวนัสสัทธาโสทิภวตุเตภวตุสัพพมังคลังรักตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสสัทธาโสทิภาวันตุเต สาธุต่อไปสู่มาแก้วตั้งสามวัยสาลาพระเจ้าโยสันนิสิโนวะลัมโบธิมูเลมาลังสาเสนังมหันติงวิจโยสัมโพธิมากัจฉิอนันตญาโนโลกุตตโมตังปนามามะปุถังตังปนามามะธัมมังตังปนามามะสังฆังสาธุสาธุสาธุอัจจโยโนพันเตอัจฉขมายะถาภาเลยะถามูลเหยะถาอกุสเลเยมยังโยหังพันเตชาติโตปัฏฐาญะปมาตังวาอคัมมะอโยนิโสมนัสสิกรังวาอคัมมะพุทเทวาธรรมเมวาสังเควาอาคะระวังอากะริมหากาเยนวาจาญวามนัสสาวาเตสังโนปันเตอัจจยังอาจญโตปฏิกันหาตุอาญาติสังวราญาสาปังโตสังขมาตุโนอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ บัดนี้พิธีทางด้านศาสนาได้เสร็จสิ้นเรียบร้อยจึงเป็นพิธีรัฐพิธีกึ่งรัฐพิธีและพิธีปืนบานได้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วกระผมขอกราบรัตนาพระมหาเถระเจ้าทุกรูปได้เปลี่ยนตีนั่งใหม่นะครับ ซึ่งจะขอนิมนต์ออกไปนั่งตีด้านนอกซึ่งจัดเตรียมตีนั่งรองรับไว้เรียบร้อยในส่วนของอุบาสกส่วนของอุบาสิกาเรียนเชิญนะครับคณะกรรมการวัยวัจกรวัดพระเจดีย์สาวหลังดูแลต้อนรับคณะท่านผู้มีเกียรติผู้รักผู้ใหญ่หลายครูหลายท่านเดี๋ยวจะได้ปาท่านสสท่านอดีตรัฐมนตรีทั้งสองท่านได้ไปนั่งด้านหน้านะครับเนอะครับพร้อมด้วยครับท่านผู้มีเกียรตินะครับอยู่เชียงใหม่ครับไปเชียงใหม่กันตัวเล็กตัวใหญ่ผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นบอกว่าจะเทศบาลเมืองเทศบาลตำบลพิชัยท่านนายกทวัชชัยปินตาศรีตลอดจนคณะรองนายกประธานสภาเลขานายกชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลต้นธงชัยและวันนี้ขอบคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลใกล้เคียงวันนี้มีตำบลบ้านเป่าท่านนายกบุญเย็นยอดพิบุตรพร้อมด้วยคณะนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งฝายนายกครับตำบลของพี่ชัยตำบลใกล้เคียงตลอดจนอุบาสกอุบาสิกาหาที่นั่งได้ตามความเหมาะสมตามอัตยาศัยเนอะเดี๋ยวจะไปใจพิธีทอดผ้าไตรบังสุกุลจำนวน82ไตรจะไล่เลาะไล่ล้อมกันกับคำเนี้ยไผ่ติบมีรายจืดตะกี้กับคำเดียวแห่เนอะจะไปฟังปิกเตือนพระราชทานเพลิงศพเป็นพิธีหลวงนั่นเวลา 15 นาฬิกาโดยประมาณนะครับโดยเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์
พุทธาปะจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนพระสงฆ์มันพิจารณาครับหลวงพ่อเอาไม้ใกล้ปากหน่อย โอปาชิตวานิโรชันติเตสังอุปัสสโมสุโคอภิวาทนาสีเรสนินพุทธาปัจจายิโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง ตอนนี้ก็พร้อมถ่ายทอดสดเรียบร้อยแล้วเนาะอาจารย์ FM 106.50ดำเนินการถ่ายทอดถึงภาพและเสียงในงานวันนี้นะครับ น้ำมะม่วงปั่นดังไหนบนเนอร์ถ้ามีนักเอามาถวายพระสงฆ์เจมเจลักคลินิกบริษัทลักคลินิกวัดสลีบุญยงนะฮะเอามาบริการแจกด้านในนานเคลื่อนไปปะใส่โอ้จุดีได้กินแก้วลำนี่กา แน่จริงก็มาถวายพระสงฆ์ยังแหละครับตอนนี้จะยังอูแล้วเนอ ปาดย่างก่อนครับเข้าสู่พิธีละรายชื่อพร้อมและส่งมาได้เลยครับทั้งผู้มีเกียรติทอดผ้าและรายนามพระสงฆ์พิจารณาครับ จะ1212จะซ่อนกายในกลีบเมฆกลางเวหาซ่อนกายาในสมุทรสุดวิสัยจะซ่อนตัวในป่าเขาลำเนาไพรณที่ใดให้พ้นตายนั้นไม่มีกราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านเจ้าคุณพระพรหมมงคลวัชโรดมที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค6เจ้าอาวาสวัดจองคำพระอารามหงส์อำเภอเงาจังหวัดลำปางที่เคารพอย่างสูงพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระธรรมวชิโรดมเจ้าคณะภาค6แม่กอผู้
รองแม่กองบาลีสนามหลวง เจ้าอาวาสวัดสังเวชวิทยารามวรวิหารที่เคารพ เจ้าคณะพระสังฆาธิการพระเถรานุเถระทุกรูปที่เคารพ กราบเรียนท่านสสไพโรจน์ โลสุนทร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลำปาง ระบบบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทย ท่านดร.พินิจ จันทรสุรินทร์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านพันเอกธีรวัตรศรีสุวรรณรองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 32 รองผู้บริการรักษาความมั่นคงจังหวัดลำปางท่านรองผู้บริการจังหวัดลำปางท่านรองกฤษณพินิจท่านกรวรรณสุมาศวัฒนธรรมจังหวัดลำปางท่านคนึงกิจพรหมนุชานนท์ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดลำปางท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านลำดับต่อจากนี้ไปจะเป็นการทอดผ้าไตรบังสุกุลจำนวน80ไตรโดยอ่านรายนามท่านผู้มีเกียรติทีละชุดละ10ไตรหลังจากที่กระผมได้อ่านรายนามท่านผู้มีเกียรติท่านไม่ต้องรอครบทั้ง10ชื่อท่านพร้อมที่จะรับผ้าจากทางเจ้าหน้าที่กลุ่มพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลำปางที่จะคอยดูแลหลังจากที่ทอดผ้าเสร็จเรียบร้อยในแต่ละชุดก็จะได้นิมนต์พระสงฆ์พิจารณาเป็นชุดไปหลังจากที่เสร็จสิ้นในแต่ละชุดแล้วท่านก็กลับนั่งที่เดิมได้เลยนะครับบัดนี้พร้อมแล้วก็จะขออนุญาตอ่านรายนามท่านผู้มีเกียรติที่จะเป็นตัวแทน10ท่านดังต่อไปนี้ไตรที่1เรียนเชิญท่านสสไพโรจน์ โลสุนทรไตรที่2เรียนเชิญท่านดร.พินิจ จันทรสุรินทร์ไตรที่3เรียนเชิญท่านกฤษณพินิจรองผู้ว่าการจังหวัดลำปางปฏิบัติราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางไตรที่5เรียนเชิญท่านศาสตราจารย์กิตติคุณแพทย์หญิงสยุมพรสิรินาวินไตรที่6เรียนเชิญท่านรองศาสตราจารย์ดร.กิตติศักดิ์สมุทรรักษ์อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางไตรที่7เรียนเชิญท่านดร.อุดมศักดิ์ศักดิ์มั่นวงศ์ไตรที่8เรียนเชิญท่านกรวรรณสุมาศวัฒนธรรมจังหวัดลำปางปรับเป็น8ท่านนะครับเรียนเชิญครับกราบรัตนาพระสงฆ์8รูปพิจารณาประกอบด้วยพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชวชิรคณีเจ้าคณะจังหวัดเชียงรายวัดพระธาตุผาเงารูปที่2อาราธนาพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระจินดารัตนาพรเจ้าคณะจังหวัดลำปางพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระรัตนมุนีที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดเชียงรายวัดพระแก้วเชียงรายพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระศรีศิลปาจารย์ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค7วัดพระธาตุศรีจอมทองเชียงใหม่รูปต่อไปครับท่านเจ้าคุณพระเมธีวชิรธรรมที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดแพร่ท่านเจ้าคุณพระโกษัยเจติยารักษ์รองเจ้าคณะจังหวัดแพร่กล้องใหญ่ครับไหนครับขอชื่อโคคุณได้ครับคุณประคบขอครับนิมนต์พระปิฎกโมลีพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระปิฎกโมลีรองเจ้าคณะจังหวัดลำปางท่านเจ้าคุณพระภาวนาธรรมาภิรัตน์เจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่กลับได้นิมนต์ล่วงหน้านะครับครับนิมนต์8รูปพิจารณาครับชุดละ8ติ๊กไปเลย
ตึกนี้ได้จะนับมือว่ามาพบแฟนก็ถ้าลูกมาพบแฟนก็จะสกิดว่าเจิญเปิดเนาะเขามีคนพบเป็นคนในผลมีสามลองไปแล้วจบแล้ว อนุโมทนาประสงค์8รูปขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทั้ง8ท่านมาณโอกาสนี้ด้วยครับต่อไปจะเป็นการทอดผ้าไตรบังสุกุลต่ออีก8ท่านเรียนเชิญท่านพลเอกเกษมสุขตาคำท่านพลโทจรัสปัญญาดีท่านพลตรวจตรีสมพงษ์สวนครามดีเรียนเชิญท่านพลเอกธีรวัตรศรีสุวรรณรองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่32รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงจังหวัดลำปางเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการคนึงกิจพรหมนุชานนท์ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดลำปางท่านนายกธวัชชัยปินตาศรีนายกเทศมนตรีตำบลต้นธงชัยพันตำรวจเอกโอภาสจันทร์ปิงนายกเทศมนตรีเทศบาลสิริราชอำเภอแม่ทะเรียนเชิญท่านอาจารย์เบญจมาศพานิชพันธ์นายกพุทธสมาคมจังหวัดลำปางครับเรียนเชิญท่านพันเอกสันดุสิทธิ์ดีบุคคำประธานเครือข่ายรักเมืองเก่านครลำปางครับขออนุญาตนิมนต์พระสงฆ์ล่วงหน้า10รูปขออภัยครับ8รูปพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระภาวนาวชิระสุนทรวัดพุทธเมตตาบุญญานุภาพอำเภอเถินพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระปริยัติบัณฑิตผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดอมรคีรีกรุงเทพมหานครท่านพระครูขันติพรากรรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงรายวัดฝั่งมินเชียงรายท่านพระครูสุภัทรพรหมคุณรองเจ้าคณะจังหวัดพะเยาวัดหยวนท่านพระครูวรการโกวิทรองเจ้าคณะจังหวัดลำปางวัดนากวมเหนือท่านพระครูวิบูลย์เจติยาธรผู้ช่วยศาสตราจารย์วัดพระธาตุหาริบุญชัยลำพูนท่านพระครูสุธีวรกิจรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงรายวัดพระสิงห์เชียงรายท่านพระครูอนุศาสตร์วรธรรมเจ้าคณะอำเภอเมืองลำปางวัดบุญยวาสวิหารพระอารามหลวงลำปางและท่านพระครูศรีรัตนากรรองเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงรายวัดพระแก้วเชียงราย8รูปเป็นองค์พิจารณานิมนต์ครับอนุโมทนาพระเถระ8รูปขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทั้ง8ท่านมาณโอกาสนี้ด้วยครับลำดับต่อไปจะเป็นการทอดผ้าไตรบังสุกุลต่ออีก8ท่านดังมีรายนามต่อไปนี้เรียนเชิญคุณไพจิตรธรรมโรจน์พินิจในนามศิษยานุศิษย์หลวงพ่อเกษมเขมโกคุณประจักษ์กิจหานสิริมาศ
นายกพุทธสมาคมจังหวัดพะเยาคุณปนวัฒน์อินเตชะรองผู้อำนวยการสกสคลำปางจ่าเอกสุเทพมาลีบุตรปลัดเทศบาลตำบลต้นธงชัยคุณพันเพ็ญจำลองปั้นปลัดอาวุโสอำเภอเมืองลำปางคุณพกาวิไลราชท้องถิ่นอำเภอเมืองลำปางพันโทกิติเพชรรัตน์ได้เป็นตัวแทนทอดผ้าไตรบังสุกุลครับและอาจารย์ชัยสิทธิ์ตั้งการครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนกีฬาจังหวัดลำปางครับเรียนเชิญคุณครูนิพนธ์ยอดคำปันครับผู้เชี่ยวชาญด้านทองคำครับผู้เชี่ยวชาญด้านทองคำโบราณกาญจนาภิเษกวิทยาลัยช่างทองหลวงได้ให้เกียรติทอดครับผู้อำนวยการสมบูรณ์วงเรือน เรียนเชิญท่านผู้อำนวยการสมบูรณ์วงเรือนอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลเมืองลำปางครับนิมนต์พระสงฆ์8รูปพิจารณาท่านพระครูปริยัติพัฒนกิจเจ้าคณะอำเภอห้างฉัตรลำปางท่านพระครูปริยัติสุนทรเจ้าคณะอำเภอแม่ทะลำปางท่านพระครูพิสุทธิ์พัฒนพิธานเจ้าคณะอำเภอเกาะคาลำปางท่านพระครูสุวิมลธรรมานุสิทธิ์เจ้าคณะอำเภอเถินลำปางท่านพระครูปัญญาวโรดมเจ้าคณะอำเภอแม่พริกลำปางท่านพระมหานพดลสุวรรณเมธีเจ้าคณะอำเภอวังเหนือท่านพระครูโสพลวิริยการเจ้าคณะอำเภอเสริมงามลำปางและท่านพระครูสิริรัตนโสภิตด็อกเตอร์รองเจ้าคณะอำเภอเมืองลำปาง8รูปพิจารณาครับ อนุโมทนาพระสงฆ์8รูปขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทั้ง8ท่านมาณโอกาสนี้ด้วยครับลำดับต่อไปจะเป็นการทอดผ้าไตรบังสุกุลต่อนะครับอีก8ท่านดังมีรายนามต่อไปนี้ไตรที่1ครับเรียนเชิญท่านนายอำเภอธนารัตน์สายเทพนายอำเภอเมืองลำปางไตรที่2เรียนเชิญท่านผู้อำนวยการธิติพรจินดาหลวงผู้อำนวยการกลุ่มกิจการพิเศษสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลำปางครับไตรที่3ครับเรียนเชิญคุณเลืองเดชคำมาโตรองนายกเทศมนตรีตำบลต้นธงชัยเรียนเชิญ
คุณประสงค์บัวอินที่ปรึกษานายกเทศมนตรีตำบลต้นธงชัยครับ เรียนเชิญนายไพโรธแก้วสายประธานสภาเทศบาลตำบลต้นธงชัยปลัดภูวิศรขุนโขนสถาพรปลัดอำเภอเมืองลำปางเรียนเชิญคุณเชิงชายทีสมนะฮะผู้แทนญาติจากทุ่งโป่งเมืองปานครับและท่านรองศาสตราจารย์ปริศสายศรีรองอธิการมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางครับกราบรัตนาพระสงฆ์8รูปพิจารณาขออนุญาตในบทล่วงหน้าครับท่านพระครูสถิตธรรมาภิรักษ์เจ้าคณะอำเภอชัยปราการวัดป่าไม้แดงท่านพระครูพิพัฒน์กิจสุนทรสำนักปฏิบัติธรรมเจ้าอาวาสวัดพระธาตุศพแสดท่านพระมหาอินจันทร์คุเนศโกรองเจ้าคณะอำเภอเมืองลำปางวัดพระพุทธสันติวิเวกท่านพระครูวิสารธรรมคุณรองเจ้าคณะอำเภอแจ้ห่มวัดดงเย็นท่านพระครูโสพลพัฒนวิกรมรองเจ้าคณะอำเภอเมืองปานวัดบ้านทุ่งท่านพระครูพิพิธนพการรองเจ้าคณะอำเภอห้างฉัตรวัดห้างฉัตรท่านพระครูสิริรัตนกิจรองเจ้าคณะอำเภอแม่ทะวัดสามขาท่านพระครูพิสารปัญญานิวิทย์ท่านพระครูพิสารปัญญาวินิตรองเจ้าคณะอำเภองาว8รูปพิจารณานิมนต์ครับเพิ่มน้องของทางผู้เกษตรตาครับพี่ครับไปวิทย์ตาครับพี่ครับเขียนไปล่างก็ได้ท้องชาตินะนอกผู้เกษตรก็ใช้กันจะพอต้นคนนะพอต้นจีนอนุโมทนาพระสงฆ์8รูปขอบคุณท่านผู้มีเกียรติ8ท่านมาณโอกาสนี้ด้วยครับต่อไปจะเป็นการทอดผ้าไตรบังสุกุลต่อนะครับเรียนเชิญดร.กฤษณพันธ์เพ็งศรีข้าราชการบำนาญกระทรวงศึกษาธิการท่านอาจารย์จรณชัยวันทองข้าราชการบำนาญกระทรวงศึกษาธิการที่ปรึกษาชมรมผู้สูงอายุเมืองลำปางเมื่อสักครู่ท่านดร.กฤษณพันธ์เพ็งศรีนั้นข้าราชการบำนาญกระทรวงศึกษาผู้พิพากษาสมทบศาลคดีเด็กและเยาวชนจังหวัดลำปางท่านที่3ครับเรียนเชิญท่านพันเอกวิเชียรชัยยาสมบัติข้าราชการชำนาญข้าราชการบำนาญของกระทรวงกลาโหมรองประธานชมรมผู้สูงอายุอำเภอเมืองลำปางไตรต่อไปครับเรียนเชิญนายอำนวยวงวานกรรมการชมรมผู้สูงอายุอำเภอเมืองลำปางไตรต่อไปเรียนเชิญนายเกษมสุรินทร์ข้าราชการบำนาญกระทรวงมหาดไทยไตรต่อไปเรียนเชิญร้อยตำรวจตรีเทียนชัยบุญตันบุตรข้าราชการบำนาญสำนักงานตำรวจแห่งชาติไตรต่อไปเรียนเชิญนายสมศักดิ์คงชื่นรองประธานชมรมผู้สูงอายุอำเภอเมืองลำปางและไตรที่8เรียนเชิญนายสมคิดผานุการข้าราชการบำนาญกระทรวงมหาดไทย8ท่านเรียนเชิญครับ
กราบรัตนาพระสงฆ์ล่วงหน้า8รูปท่านพระครูโสพลบุญญารักษ์เจ้าคณะอำเภองาวัดบุญยืนท่านพระครูสิริพัฒนพิสารนะครับรองเจ้าคณะอำเภอเถินวัดแม่วะหลวงท่านพระครูประจักษ์ธรรมนิทัศน์รองเจ้าคณะอำเภอเถินวัดล้อมแรดท่านพระครูธีรพงศ์พิสิทธิ์รองเจ้าคณะอำเภอวังเหนือวัดบ้านใหม่ท่านพระครูวรดิตวิมลเจ้าคณะตำบลพิชัยเขต 1วัดท่าวิมลท่านพระครูบาพระครูสาธรพัฒนกิจเจ้าคณะตำบลพิชัยเขต 3วัดต้นมื่น8รูปพิจารณาในชุดนี้นิมนต์ครับอนุโมทนาพระสงฆ์8รูปขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทั้ง8ท่านมาณโอกาสนี้ด้วยครับลำดับต่อไปเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทอดผ้าไตรบังสุกุลต่ออีก8ท่านดังมีรายนามต่อไปนี้ร้อยตรีสุทัศน์ทัศนตระกูลข้าราชการบำนาญกระทรวงกลาโหมรองประธานชมรมผู้สูงอายุบ้านวังหม้อพัฒนาหมู่11ตำบลต้นธงชัยท่านอาจารย์สิทธิศักดิ์ขุนชนะข้าราชการบำนาญกระทรวงศึกษาธิการกรรมการชมรมอำเภอเมืองลำปางไตรต่อไปครับเรียนเชิญร้อยโทไพบูลย์รู้ทำนองข้าราชการบำนาญกระทรวงกลาโหมกรรมการชมรมผู้สูงอายุอำเภอเมืองลำปางไตรต่อไปครับเรียนเชิญร้อยตำรวจโทประเวศนันตาข้าราชการบำนาญสำนักงานตำรวจแห่งชาติกรรมการผู้สูงอายุบ้านวังหม้อพัฒนาต่อไปครับเรียนเชิญคุณวิโรธวงศ์วรรณข้าราชการบำนาญกระทรวงดิจิทัลนะครับเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเรียนเชิญท่านอาจารย์มานพวรรณรักษ์ข้าราชการบำนาญกระทรวงศึกษาธิการเรียนเชิญร้อยตำรวจโทวิราชจันทาว่าที่สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปางเรียนเชิญคุณก้องล่ากันไวนายช่างผู้ควบคุมการบูรณปฏิสังขรณ์พระอุโบสถวัดพระเจดีย์ซาวหลัง8ท่านกราบรัตนาพระสงฆ์ล่วงหน้า8รูป
ท่านพระครูอุปถัมภ์ปุญญาคมที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอแม่เมาะวัดห้วยคิงท่านพระครูมนุนกิจปรีชาด็อกเตอร์เจ้าคณะอำเภอแม่เมาะวัดทุ่งกล้วยโพธารามท่านพระครูวินิตวรการเจ้าคณะอำเภอแจ้งห่มวัดดงนั่งคิริชัยท่านพระครูวิจารณ์วรการเจ้าคณะอำเภอเมืองปานวัดปลายนาหลวงท่านพระครูสถิตธรรมวิพัฒน์เจ้าอาวาสวัดบ้านไร่พระมหาบวรวิทย์รัตนโชโตด็อกเตอร์เจ้าอาวาสวัดอุทุมพรพระประหลัดสมโพธิทิตธรรมโมเจ้าอาวาสวัดเชียงรายท่านพระอธิการสุชาติจันทสโรด็อกเตอร์เจ้าอาวาสวัดเกาะวลุการามใส่แข่งชุดไม่กี่ไรหรอเจ้าหนูคนอีกหนึ่งชุดที่เจ็บหลักเนี่ย อนุโมทนาพระสงฆ์8 รูปขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทั้ง8 ท่านมาได้โอกาสนี้ด้วยครับต่อไปจะเป็นการทอดผ้าไตรบังสุกุลต่อครับเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการสุรชัยแสงสิริผู้อำนวยการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดลำปางเรียนเชิญคุณอรุณพีระเชื้อรองนายกเทศมนตรีเมืองพิชัยคุณบุญสันวงเจริญทัศน์ผู้อำนวยการโรงเรียนธงชัยวิทยาท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ณรงค์ปัดแก้วเลขานุการผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางท่านอาจารย์ประจันภูวังหม้อครูอาวุโสดร.วิทยาบริบูรณ์ทรัพย์คุณนิชดากิติตติตานันนะฮะและอีกท่านหนึ่งครับเรียนเชิญคุณเปรมวิทย์ตาคำพิทักษ์จากกรุงเทพมหานครครับพินไปชุดแรกคนบ้านอันนั้นอุปสรรคผู้ช่วยอันนั้นผู้ช่วยอันนั้นอุปสรรคดอกเตอร์อันนั้นอุปสรรคพศดอกเตอร์5นะเช็คอุปสรรค5คนอ่านประสบการณ์ย่าม3ท่านจัดย่าม3เดี๋ยวก่อน6 คนM2 1 2 3 4 5ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อนันต์อุปสรรคเรียนเชิญท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อนันต์อุปสรรคจากมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางครับสุชาติสางโสในเมืองภาคอาราธนาพระสงฆ์8 รูปพิจารณาท่านพระครูประหลัดบุญยวัฒน์พรหมปัญโยวัดแก่นชัยหรือครูบาเกียรติยศครูบาเกมนะนิมนต์ครับ
ท่านพระครูปัญญาพนารักษ์เจ้าคณะตำบลวังเหนือวัดแพะใต้ ท่านพระครูสิริธรรมบัณฑิตผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์เจ้าอาวาสวัดเมืองมูล พระอธิการอินโดสุหัตโช วัดเขาแก้ว ท่านพระครูวิทิตพัฒนพิธานเจ้าอาวาสวัดวังหม้อเจ้าคณะตำบลกิติมศักดิ์พระอธิการพักขพงศ์วุเมโทขออภัยสุเมโทวัดสันปลาน ท่านพระครูวินัยธรบุญเทียบปิยธโร วัดแม่สายคำพระอธิการเมธีโชติปุญโย วัดศรีดอนชัย8 รูปพิจารณาในชุดนี้นิมนต์ครับ อนุโมทนาพระสงฆ์8 รูปท่านผู้มีเกียรติ8 ท่านขอบคุณมาณโอกาสที่ด้วยครับ ชุดต่อไปครับอีก8 ท่านเรียนเชิญท่านรองศาสตราจารย์ดร.ปริเยศสิทธิสวงรองอธิการบดีฝ่ายบริหารมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางครับเรียนเชิญท่านนายกบุญเย็นยอดพิบุตรนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเป้าลำปางเรียนเชิญท่านนายกธงชัยภูสาคำนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งฝายลำปางเรียนเชิญท่านร้อยโทดร.เทพนมข่มอาวุธฝ่ายกฎหมายขององค์กร NRO ครับต่อไปครับเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการสุรชัยกิมาคมนะฮะโรงเรียนอนุบาลเมืองลำปางธงชัยศึกษาครับเรียนเชิญคุณสุชาติส่างโศกนะฮะเรียนเชิญคุณประพจน์ชูสายโยมอุปถากวัดบ้านแก่นชัยนะครับและท่านสท.ปัญญาชัยรุ่งเรืองสมาชิกสภาเทศบาลต้นธงชัยผู้ใหญ่สุริยาซองดีผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่15เรียนเชิญท่านผู้ใหญ่สุริยาซองดีผู้ใหญ่หมู่15เรียนเชิญคุณพ่อวิวัฒน์ต้อนรับครับซึ่งเป็นน้องชายของพระเดชพระคุณหลวงปู่นะฮะต่
ต่อไปครับเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่เสาแก้วบุญเรือง อยู่บ้านหมู่ที่10 กับนิมนต์พระสงฆ์8 รูปพิจารณา พระอธิการนราศักดิ์ด็อกเตอร์เจ้าอาวาสวัดพระธาตุหมื่นครื้นท่านพระครูโสพลขันธยานุยุทธผู้ช่วยเจ้าวาดพระรามหลวงวัดนากวมเหนือท่านพระมหาราชธรรมธีรปัญโยวัดแพะมหาโปนท่านพระอธิการโกศลจิตตะทันโตวัดสันรุ่งเรืองครับ พระใบดิกาสายันทีปธรรมโมวัดไผ่บง พระธรรมธรชาญจิตญาณยุตโตสำนักปฏิบัติธรรมลำปาง พระมหานิธิพัฒน์ธีระนันทเมธีผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบ้านใหม่ พระอธิการชัยมงคลฐานกิตยเมธีเจ้าอาวาสวัดป่าแขมวังเหนือ8 รูปพิจารณาครับ สีมันโล่งๆไม่ได้คิดเลยแต่ก่อนว่าไงล่ะนะวนขึ้นรถกับรถก็ได้เลยต้นไม้เลื่อยสายสลิงเก่งใช่ไหม เอาไว้นี่แบบ กำลังมันอยู่หรือว่ามัน อนุโมทนาพระสงฆ์8 รูปขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทั้ง8 ท่านมาณโอกาสนี้ด้วยครับ ต่อไปเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทอดผ้าไตรบังสุกุลต่อนะครับอีก8 ท่านดังมีรายนามต่อไปนี้ เรียนเชิญท่านกำนันธรรมนุนเรืองวัฒนานนท์กำนันตำบลต้นธงชัย เรียนเชิญท่านผู้ใหญ่จรัญกัลปะสันติผู้ใหญ่บ้านบ้านต้นธงชัยหมู่ 1ท่านผู้ใหญ่อัมพรพุทธิชาติผู้ใหญ่บ้านหมู่ 3พระเจ้าทันใจ เรียนเชิญท่านผู้ใหญ่สมบูรณ์แก้วสายผู้ใหญ่บ้านห้วยฮีหมู่ 7เรียนเชิญท่านปลัดพระสุดณลำปางปลัดอำเภอเมืองลำปางครับ ต่อไปครับเรียนเชิญผู้แทนวัยวัจกรวัดพระเจดีย์ซาวหลัง3 ท่านอาจารย์ทองอยู่ศักดิ์วงศ์อาจารย์ประทีปวรรณสุริยะอาจารย์วีรศักดิ์ฟั่นคำอ้ายซึ่งเป็นตัวแทนวัยวัจกรเรียนเชิญครับจับยืนผู้หมานว่าท่านคงใช้ได้ก่อนท่านเคยใช้พันแล้วก็ได้จัดเจ้ามาสักสองแม่สามอาเจิมสาม เชิญผู้ใหญ่สุพัฒน์นะครับ ในชุดนี้นะครับขอเรียนเชิญเพิ่มนะฮะ อีกสองอีกสอง สุภชัย เรียนเชิญท่านผู้ใหญ่สุภชัยใจทาดี ใจยามีหมู่ 4ดอนชัย หมู่ห้า ครับ หมู่ห้าสีดอนชัย พอดีแล้ว แต่โอเคไม่ต้อง นิมนต์พระสงฆ์8 รูปท่านพระครูสิริธรรมวิพัฒน์เจ้าคณะตำบลสวนดอกวัดสวนดอกท่าน
ท่านพระครูวิบูลย์ปริยัตยากรเจ้าคณะตำบลเวียงเหนือเขต 2 วัดดอกพร้าวท่านพระครูสุธรรมจารวัตรเจ้าคณะตำบลเวียงเหนือเขต 3 วัดหัวขวงท่านพระครูพิบูลสมณธรรมเจ้าคณะตำบลพระบาทเขต 1 วัดพระบาทพระนรเศรษฐ์ภูมิเศรษโถเลขานุการรองเจ้าคณะอำเภอวังเหนือวัดบ้านใหม่พระมหาอมรอมโรเลขานุการเจ้าคณะอำเภอเมืองลำปางวัดบุญยวาสวิหารพระอารามหลวงท่านพระครูปริยัติกิตตินันท์รองเจ้าคณะอำเภอเมืองปานวัดจากจังหวัดน่านนะครับท่านพระครูพิสารบวรกิจอำเภอเถินครับสุดท้ายนี่นะให้คุณจังการเฮ้ยจบ อนุโมทนาพระสงฆ์8 รูปขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทั้ง8 ท่านมาณโอกาสนี้ด้วยครับต่อไปจะเป็นการทอดผ้าไตรบังสุกุลในชุดสุดท้ายนะครับอีก8 ท่านซึ่งเป็นตัวแทนสมาชิกสภาเทศบาลตำบลต้นธงชัย8 ท่านดังมีรายนามต่อไปนี้สมบูรณ์ใจกล้า นายสมบูรณ์ใจกล้าร้อยตำรวจเอกฤทธิ์เขตแดนนายสุรพลใจตาบุตรนายสุพันธ์มังจักรนายอนันต์เขียวมาวงนายประสงค์เครือยศรองประธานสภาเทศบาลตำบลต้นธงชัยนายสมบัติเครือหมูคำบุคคลเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นสมาชิกสภาเทศบาลตำบลต้นธงชัยทั้งสิ้นเรียนเชิญครับและอีกท่านหนึ่งครับคือท่านสทนะนายชาติธนันชัยสมาชิกสภาเทศบาลตำบลต้นธงชัยครับครับนิมนต์พระสงฆ์8 รูปนิมนต์ท่านพระครูวรเวศสังฆกิจเราเจ้าคณะอำเภอเมืองแพร่ท่านพระครูวรเวศอินทพิทักษ์เจ้าคณะตำบลพระบาทเขต 3 ลำปางท่านพระครูภัทรชัยสุนทรเจ้าคณะตำบลชมพูเขต 2 วัดศรีปงชัยท่านพระครูอาดสารโกศลเจ้าคณะตำบลทุ่งกวาวเมืองปานท่านพระครูวิทิตวรเวศวัดประตูป่อง
ท่านพระครูสุนทรสมันตพิทักษ์เจ้าคณะตำบลท่าครัว ท่านพระครูปริยัติรัตนสุนทรวัดป่ากล้วยใต้ครับอีกรูปหนึ่งครับขอนิมนต์ท่านพระครูประหลัดเกรียงศักดิ์จันทรังสีเจ้าคณะตำบลบ้านขอวัดทุ่งบอมครับหลวงพ่อรองจังหวัดได้เมตตาช่วยจัดให้ครบ8รูปเลยครับขออนุโมทนาพระสงฆ์8รูปขอบคุณท่านผู้มีเกียรติ8ท่านขณะนี้พิธีทอดผ้าบังสุกุลซึ่งเป็นผ้าไตรทั้งสิ้นจำนวน82ไตร80ไตรนะครับได้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วขณะนี้เจ้าพระคุณสมเด็จก็เดินทางอยู่ในระหว่างการเดินทางพระเดชพระคุณท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์เจ้าคณะใหญ่หนเหนือกรรมการมหาไทรสมาคมเจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหารกรุงเทพมหานครที่ทางคณะสงฆ์จังหวัดลำปางได้กราบรัตนาพระเดชพระคุณเจ้าประคุณได้มาเป็นประธานในการทอดผ้าไตรพระราชทานของสมเด็จพระนิธิฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในช่วงที่จะเข้าสู่พิธีในการเข้าสู่พิธีในการอัญเชิญกล่องเพลิงพระราชทานกระผมก็อยากจะขออนุญาตนำเรียนเพื่อเป็นเกร็ดความรู้องค์ความรู้ซึ่งมาในงานพระราชทานเพลิงศพในวันนี้เกี่ยวกับเรื่องของสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่เกี่ยวกับศพโดยเฉพาะอย่างยิ่งพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานซึ่งทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลำปางโดยท่านกรวรรณสุมาศวัฒนธรรมจังหวัดได้เป็นผู้กำกับดูแลในส่วนของกลุ่มพิธีการนี้ตามที่สำนักนายกรัฐมนตรีได้แจ้งว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการและมีพระบรมราโชบายเกี่ยวกับพิธีการศพแก่ข้าราชการบุคคลผู้ทำคุณประโยชน์และประชาชนที่มีสิทธิตามหลักเกณฑ์ของสำนักพระราชวังทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดให้รัฐบาลโดยกระทรวงวัฒนธรรมดำเนินการโดยเริ่มมาตั้งแต่วันที่1 มกราคมพุทธศักราช 2562 เป็นต้นมานั้นทั้งในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและเขตพื้นที่ต่างจังหวัดทั่วประเทศกระทรวงวัฒนธรรมได้น้อมรับสนองงานตามพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้จัดทำแผนเตรียมรองรับงานครั้งกันนั้นเป็นต้นมาเกี่ยวกับการปฏิบัติงานพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานตามหลักเกณฑ์สำนักพระราชวัง
เพื่อเสนอคณะรัฐมนตรีในขณะนั้น พิจารณาเห็นชอบหลักการและดำเนินการตามแผนเตรียมความพร้อมดังกล่าว เพื่อขยายการดำเนินงานไปสู่พระสงฆ์นิกรทั่วประเทศ โดยมีกระทรวงวัฒนธรรมเป็นหน่วยงานหลักในการปฏิบัติภารกิจและให้หน่วยงานราชการในพื้นที่อำนวยความสะดวกและสนับสนุนการปฏิบัติงานพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยให้ได้รับเกียรติอันสูงสุดแก่ผู้วายชนและวงตระกูลอย่างเท่าเทียมทั่วถึงและสมพระเกียรติซึ่งนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์ที่มีต่อพระสงฆ์นิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่ากระทรวงวัฒนธรรมได้รับมอบหมายภารกิจเกี่ยวกับพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานเพิ่มเติมในส่วนงานประสานขอพระราชทานเพลิงณศาลากลางจังหวัดทุกจังหวัดในการรับเอกสารและการตรวจสอบเอกสารการขอพระราชทานน้ำหลวงอาบศพเพลิงพระราชทานดินฝังศพพระราชทานและเครื่องเกียรติยศประกอบศพโดยมอบหมายให้กลุ่มพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนั้นๆเป็นผู้ที่ทำหน้าที่ในการประสานผ่านกลุ่มปฏิบัติพิธีการส่วนหน้าไปยังกองพระราชพิธีสำนักพระราชวังมาตั้งแต่วันที่1 กุมภาพันธ์ 2563 เป็นต้นมานั้นโดยสามารถติดต่อขอพระราชทานน้ำหลวงอาบศพเพลิงพระราชทานดินฝังศพพระราชทานและเครื่องเกียรติยศประกอบศพที่ศาลากลางจังหวัดทุกจังหวัดตั้งแต่เวลา 8:30 นาทีถึง 16:30 นาทีทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการหรือวันหยุดนักขัตฤกษ์ในการนี้กระทรวงวัฒนธรรมได้จัดตั้งหน่วยงานที่รับผิดชอบเกี่ยวกับการปฏิบัติงานพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานตามหลักเกณฑ์สำนักพระราชวังประกอบด้วยกองพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานกลุ่มอำนวยการพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานกรุงเทพมหานครกลุ่มอำนวยการพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานที่ตั้งที่1 ถึง 15และกลุ่มพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเพื่อรับผิดชอบและการปฏิบัติงานตามภารกิจเกี่ยวกับพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานอาทิกรณีน้ำหลวงอาบศพเพลิงพระราชทานพร้อมด้วยเครื่องติยศประกอบศพได้แก่หีบศพพระราชทานซึ่งประกอบด้วยหีบเชิงชายหีบลายกั้นแย่งหีบทองลายสลักหีบทองทึบและโกฐพระราชทานอันได้แก่โกฐโถโกฐแปดเหลี่ยมเพื่อสนองงานสถาบันพระมหากษัตริย์ให้เป็นไปตามพระบรมราโชบายเพื่อให้เกิดความมุ่งมั่นในการทำคุณประโยชน์และสร้างคุณงามความดีต่อประเทศชาติสืบไปอันนี้ก็คือความเป็นไปเป็นมาที่มานำเรียนท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายได้รับทราบโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการขอพระราชทานเพลิงศพนั้นจะมีอยู่2ประเภทด้วยกันประเภทที่1คือการขอพระราชทานเพลิงศพกรณีปกติบุคคลที่จะได้รับพระราชทานเพลิงศพกรณีปกติมีคุณสมบัติดังนี้ 1. พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ตั้งแต่ชั้นพระครูสัญญบัตรขึ้นไปพระภิกษุสามเณรสอบประเรียนธรรม9ประโยค 2. พระราชวงศ์ตั้งแต่ชั้นหม่อมเจ้าขึ้นไป 3. ข้าราชการพลเรือนตั้งแต่ระดับ3ขึ้นไปหรือข้าราชการตามระบบจำแนกประเภทตำแหน่งประเภททั่วไประดับปฏิบัติงานรับราชการ2 ปีขึ้นไปตำแหน่งประเภทวิชาการระดับปฏิบัติการ 4. ข้าราชการฝ่ายทหารตำรวจชั้นยศตั้งแต่ยศร้อยตรีเรือตรีเรืออากาศตรีร้อยตำรวจตรีขึ้นไป 5. ผู้ที่ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ตั้งแต่เบญจมดิเรกคุณาภรณ์
และเบญจมาภรณ์มงกุฎไทยขึ้นไป 6. ผู้ที่ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้า 7. ประธานองค์คมนตรี องค์คมนตรี นายกรัฐมนตรี รองนายกรัฐมนตรี ประธานรัฐสภา ประธานสภาผู้แทนราษฎร ประธานวุฒิสภา ประธานศาลฎีกา ประธานองค์กรต่างๆที่กำหนดในรัฐธรรมนูญแต่รัฐมนตรีที่ถึงแก่กรรมในขณะดำรงตำแหน่ง 8. บิดามารดาของประธานองค์คมนตรี องค์คมนตรี นายกรัฐมนตรี รองนายกรัฐมนตรี ประธานรัฐสภา ประธานสภาผู้แทนราษฎร ประธานวุฒิสภา ประธานศาลฎีกา ประธานองค์กรต่างๆที่กำหนดในรัฐธรรมนูญและรัฐมนตรีที่ถึงแก่กรรมในขณะบุตรดำรงตำแหน่ง 9. ข้าราชการซึ่งเป็นข้าราชบริพารในพระองค์ตามที่กำหนดในระเบียบหน่วยราชการในพระองค์เรื่องการขอพระมหากรุณาธิคุณขอพระราชทานพระบรมราชานุเคราะห์ในการศพข้าราชการที่เป็นข้าราชบริพารในพระองค์ครอบครัวและบุคคลทั่วไปตามระเบียบหน่วยราชการในพระองค์พุทธศักราช 2561 10. สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสมาชิกวุฒิสภาและผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครที่ถึงแก่กรรมในขณะดำรงตำแหน่ง 11. ผู้ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมเป็นกรณีพิเศษหมายเหตุบุคคลผู้ทำลายชีพตนเองและผู้ต้องอาญาแผ่นดินไม่พระราชทานน้ำหลวงอาบศพเพลิงศพและดินฝังศพการพระราชทานเพลิงศพนั้นจะต้องไม่ตรงกับวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัววันเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและวันฉัตรมงคล 3. ตามประเพณีนิยมจะไม่พระราชทานเพลิงศพในวันศุกร์อันนี้ก็เพื่อเป็นองค์ความรู้นะครับที่มาในวันนี้เพื่อรอเวลาตามกำหนดการครับเมื่อสักครู่นั้นเป็นการขอพระราชทานเพลิงศพกรณีปกติจะมีอีกประเภทหนึ่งนะเป็นการขอพระราชทานเพลิงศพกรณีพิเศษนะฮะการขอกรณีพิเศษนั้นคุณสมบัตินะครับผู้เนื่องในราชสกุลชั้นหม่อมราชวงศ์หม่อมหลวงผู้ที่ได้รับพระราชทานเหรียญราชรุจิเหรียญกล้าหาญเหรียญชัยสมรภูมิบิดามารดาของข้าราชการระดับ 6 ขึ้นไปข้าราชการตามระบบจำแนกประเภทตำแหน่งประเภทวิชาการระดับชำนาญการขึ้นไปข้าราชการตามระบบจำแนกประเภทตำแหน่งประเภททั่วไประดับชำนาญงานขึ้นไป 4. บิดามารดาของผู้ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ตริตาภรณ์ช้างเผือกหรือตช.ขึ้นไป 5. ขับถวายการต้อนรับขณะนี้นะครับพระเดชพระคุณหลวงปู่พระพรหมมงคลวัชโรดมที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 6ท่านได้พักผ่อนอยู่ในวัดบัดนี้ท่านได้ออกมาด้านนอกในนามของพุทธบริษัทขอถวายการต้อนรับพระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านเจ้าคุณพระพรหมมงคลวัชโรดมที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 6เจ้าอาวาสวัดจองคำพระอารามหลวงอำเภองาวมาณโอกาสนี้ด้วยครับครับขอย้อนกลับมาถึงการขอพระราชทานเพลิงศพกรณีพิเศษที่จะเกี่ยวเนื่องด้วยนะครับผู้ที่จะมีสิทธิ์เมื่อกี้มาถึงบิดามารดาของ
พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ตั้งแต่พระครูสัญญบัตรขึ้นไปนั่นหมายความว่าโยมบิดามารดาผู้บังเกิดเกล้าของพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ที่เป็นพระครูสัญญบัตรขอพระราชทานเพลิงศพกรณีพิเศษได้บิดามารดาของข้าราชการบิดามารดาของข้าราชบริพารในพระองค์ตามระเบียบหน่วยราชการที่พระองค์พุทธศักราช 2561 บิดามารดาของข้าราชการทหารตำรวจชั้นยศตั้งแต่พันโทนาวาโทนาวาอากาศโทพันตำรวจโทขึ้นไป8พนักงานวิสาหกิจระดับสูง9ผู้บริจาคร่างกายหรือบริจาคอวัยวะแก่สภากาชาติไทยโรงพยาบาลหรือสถานศึกษาก่อนที่จะมอบร่างประกอบพิธีขอพระราชทานเพลิงศพกรณีพิเศษก่อนให้เรียบร้อย10ข้าราชการทหารตำรวจชั้นยศที่ต่ำกว่าสัญญาบัตรที่เสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่โดยเฉพาะ3จังหวัดชายแดนภาคใต้11ผู้ทำคุณประโยชน์ต่อสังคมประเทศชาติเป็นที่ประจักษ์12ผู้ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าเป็นกรณีพิเศษอันนี้ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการขอพระราชทานเพลิงศพกรณีพิเศษนะครับพระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านเจ้าคุณพระราชจินดานายกอยู่ในเกณฑ์ในข้อที่จะขออนุญาตนำเรียนการขอพระราชทานหีบทองทึบที่เราเห็นอยู่ขณะนี้เราเรียกว่าหีบทองทึบหีบนี้จะมีอยู่หลายประเภทดังที่ผมได้อ่านไปเมื่อสักครู่หีบทองทึบนี่ผู้มีสิทธิ์รับพระราชทานได้แก่หม่อมเจ้าถ้าเป็นพระสงฆ์ต้องเป็นพระราชาคณะชั้นเทพชั้นราชและพระราชาคณะชั้นสามัญเมื่อมรณภาพจะได้รับพระราชทานหีบหลวงหีบทองทึบพร้อมกับน้ำหลวงพระราชทานเพลิงหลวงพระราชทานหีบทองลายสลักผู้มีสิทธิ์ที่ได้รับพระราชทานหีบทองลายสลักผู้ที่ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์มีบิดามารดาของผู้ดำรงตำแหน่งองคมนตรีนายกรัฐมนตรีประธานรัฐสภาประธานสภาผู้แทนราษฎรประธานวุฒิสภาประธานศาลฎีกาประธานองค์กรต่างๆที่กำหนดในรัฐธรรมนูญรัฐมนตรีที่ถึงแก่กรรมในขณะที่บุตรดำรงตำแหน่งก็จะได้พระราชทานหีบทองลายสลักและผู้ที่ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ทช.ก็คือทวีติยาภรณ์ช้างเผือกทม.ทวีติยาภรณ์มงกุฎไทยเครื่องเกียรติยศได้รับพระราชทานในส่วนของการขอพระราชทานที่ได้รับเป็นพระราชทานเป็นโกฐก็จะมีอยู่2ประเภทมีโกฐโถและโกฐแปดเหลี่ยมสำหรับโกฐโถผู้มีสิทธิ์ที่ได้รับพระราชทานคือผู้ที่ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ปรมาภรณ์มงกุฎไทยและก็พระราชาคณะชั้นธรรม
ฝากด้านนู้นพระมหาเถระพระเถรานุเถระก็ขอสิทธิโยมได้คอยดูแลปรนนิบัติส่วนท่านผู้มีเกียรติทั้งสองฝั่งก็ขอเป็นศิษยานุศิษย์และก็นักเรียนจากโรงเรียนที่มาช่วยงานได้ช่วยเสิร์ฟน้ำน้ำดื่มเย็นๆเรามีเยอะครับได้รับโรงทานบริจาคจากหลายคณะที่นำน้ำเย็นมาบริจาคตลอดจนอาหารคาวหวานนะครับเรามีรับประทานตลอดทั้งวันก็ขออนุญาตนะครับนำเรียนท่านผู้มีเกียรติครับก็จะขออนุญาตนำเรียนถึงขั้นสุดท้ายนะครับคือเมื่อสมเด็จเจ้าประคุณสมเด็จได้มาถึงเรียบร้อยจากนั้นทางข้าราชการของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลำปางกลุ่มพิธีการศพได้รับพระราชทานก็จะได้ปฏิบัติหน้าที่โดยให้ข้าราชการที่แต่งกายชุดปกติขาวจำนวนหนึ่งที่จะไปยืนต้อนรับสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั่นคือกล่องเพลิงพระราชทานโดยเจ้าหน้าที่กลุ่มพิธีการจะนัดแนะในการยืนต้อนรับในส่วนของท่านผู้มีเกียรติทั้งหมดที่ไม่ได้ไปยืนต้อนรับให้นั่งอยู่ในอาการอันสงบนั่งอยู่ในอาการอันสำรวมเมื่อเจ้าหน้าที่อัญเชิญกล่องเพลิงพระราชทานไปตั้งทิศศีรษะศพเรียบร้อยท่านผู้มีเกียรติครับขณะนี้ทางผู้บริการทางท่านวัฒนธรรมจังหวัดทางกลุ่มพิธีการศพได้รับพระราชทานแจ้งว่าขณะนี้พร้อมแล้วที่เราจะได้มีการอัญเชิญสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั่นคือกล่องเพลิงพระราชทานเข้ามายังในบริเวณพิธีขอเชิญข้าราชการศิษยานุศิษย์ที่แต่งกายชุดปกติขาวไว้ทุกเพื่อที่จะไปยืนถวายการต้อนรับสิ่งของพระราชทานเรียนเชิญพบเจ้าหน้าที่ของกลุ่มพิธีการศพได้เลยนะครับเรียนเชิญครับส่วนท่านผู้มีเกียรติผู้หลักผู้ใหญ่ก็ไม่ต้องลุกนะครับนั่งช่วยขยับ ขออนุญาตนำเรียนอีกครั้งหนึ่งครับเพื่อปฏิบัติ
ตามแนวทางในการปฏิบัติของสำนักพระราชวังผู้ที่ตั้งแถวรอรับสิ่งของพระราชทานคือกล่องเพลิงพระราชทานนั้นได้แก่ข้าราชการจำนวนหนึ่งส่วนท่านผู้มีเกียรติให้นั่งอยู่ในอาการอันสงบสำรวมไม่ต้องลุกยืนขึ้นเคารพกล่องเพลิงพระราชทานในขณะเจ้าหน้าที่อัญเชิญเมื่อเจ้าหน้าที่อัญเชิญกล่องเพลิงพระราชทานได้ไปตั้งเรียบร้อยแล้วเจ้าหน้าที่ก็กลับมานั่งที่เดิมจากนั้นก็จะเข้าสู่พิธีการต่อไปครับขณะนี้เจ้าหน้าที่จากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลำปางกลุ่มพิธีการศพได้รับพระราชทานเป็นผู้อัญเชิญกล่องเพลิงพระราชทานพร้อมด้วยผ้าไตรพระราชทานครับผู้อัญเชิญกล่องเพลิงพระราชทานข้าราชการของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลำปางผู้อัญเชิญผ้าไตรพระราชทานข้าราชการของสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดลำปางครับ
ขณะนี้พระเดชพระคุณท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ เจ้าคณะใหญ่หนเหนือกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร กรุงเทพมหานครใกล้จะมาถึงแล้วนะครับ คณะสงฆ์ได้ไปยืนถวายการต้อนรับพระเดชพระคุณเจ้าประคุณสมเด็จครับ
ต้องเตือนพวกนี้ก่อนพี่เราจะดูตัดสื่อเรื่องหนังเรื่องเรื่องทำมาคนหลบรถเกียร์ผมนี่จะมีการตั้งโยงตั้งอย่างสักที่ผมบอกหมู่นะต้องขอโทษด้วยเนี่ยเพราะเอกสารไม่รู้เขาเป็นคนบอกว่าผมนี่มันสมองผมมันตื้อหายแล้ว ในนามพุทธบริษัทนครลำปาง ขอถวายการต้อนรับพระเดชพระคุณท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์เจ้าคณะใหญ่หนเหนือกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร กรุงเทพมหานคร ด้วยความเคารพอย่างยิ่ง
กราบนมัสการพระเดชพระคุณท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์เจ้าคณะใหญ่หนเหนือกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหารกรุงเทพมหานครที่เคารพอย่างยิ่งเจ้าคณะพระสังฆาธิการพระเถรานุเถระทุกรูปที่เคารพท่านอุบาสกท่านอุบาสิกาสาธุชนที่เคารพทุกท่านลำดับต่อจากนี้ไปกล้าวกระผมขออนุญาตที่จะอ่านขั้นตอนพิธีการดังนี้หมายรับสั่งน้ำหลวงสงศพโดยนางกรวรรณสุมมาศวัฒนธรรมจังหวัดลำปางอ่านหมายรับสั่งเพลิงพระราชทานโดยนายคนึงกิจพรหมนุชานนท์ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดลำปางอ่านหมายรับสั่งพวงมาลาพระราชทานโดยนายวิรัตต้อนรับพยาบาลวิชาชีพชำนาญการกระทรวงสาธารณสุขอ่านหมายรับสั่งเครื่องไทยธรรมผ้าไตรพระราชทานและประวัติโดยนายประกิตชุมสิทธิ์หัวหน้าฝ่ายอำนวยการเทศบาลเมืองเขลางนครจบแล้วสงบนิ่งไว้อาลัย1 นาทีจากนั้นพระเดชพระคุณท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์เจ้าคณะใหญ่หนเหนือกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหารได้โปรดเมตตาทอดผ้าไตรพระราชทานของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสร็จเรียบร้อยพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์5 รูปเป็นองค์พิจารณาจากนั้นประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพเป็นลำดับต่อไปกล่าวกับผมขออนุญาตเข้าสู่พิธีการณบัดนี้ครับหมายรับสั่งที่ 1948 สำนักพระราชวัง 7 กุมภาพันธ์ 2567 พระราชจินดานายก อ้ายสิริธรรมโม อายุ 86 พรรษา 66 อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดลำปางและเจ้าอาวาสวัดพระเจดีย์เสาหลังมรณภาพเนื่องจากปอดติดเชื้อรุนแรงเกิดภาวะหายใจล้มเหลวและติดเชื้อณโรงพยาบาลลำปางอำเภอเมืองลำปางจังหวัดลำปางเมื่อวันจันทร์ที่ 5 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 22:43 นาทีวันพุธที่ 7 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 16 นาฬิกาขอรับพระราชทานน้ำหลวงสงศพพร้อมด้วยเครื่องเกียรติยศประกอบศพณศาลาสิริกตบุญประชาสรรค์วัดพระเจดีย์เสาหลังอำเภอเมืองลำปางจังหวัดลำปางทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานหีบทองทึบประกอบศพหน้าที่กองพระราชพิธีนำหมายเรียนเจ้าภาพศพพระราชจินดานายกอ้ายสิริธรรมโมเพื่อทราบติดต่อขอรับกล่องน้ำหลวงพระราชทานที่กระทรวงวัฒนธรรมไปปฏิบัติพลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมลเลขาธิการพระราชวังหมายรับสั่งที่ 16213 สำนักพระราชวัง 4 ธันวาคม 2567 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานเพลิงศพ
พระราชจินดานายกอ้ายสิริธรรมโมอดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดลำปางและเจ้าอาวาสวัดพระเจดีย์ซาวหลังณเมนชั่วคราววัดพระเจดีย์ซาวหลังอำเภอเมืองลำปางจังหวัดลำปางวันอาทิตย์ที่ 9 กุมภาพันธ์ 2568 เวลา 10 นาฬิกาเชิญหีบศพออกตั้งบำเพ็ญกุศลณศาลาสิริกตะปุณประชาสรรค์วัดพระเจดีย์ซาวหลังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานหีบทองทึบประกอบศพอาทิตย์ที่ 16 กุมภาพันธ์ 2568 เวลา 9 นาฬิกาเชิญหีบศพเวียนเมนแล้วเชิญขึ้นบนจิตรการเวลา 15 นาฬิกา 30 นาทีพระราชทานเพลิงนำหมายเรียนเจ้าภาพศพพระราชจินดานายกอ้ายสิริธรรมโมเพื่อทราบติดต่อขอรับกล่องเพลิงพระราชทานที่กระทรวงวัฒนธรรมไปปฏิบัติพลอากาศเอกสถิตพงษ์สุวิมลเลขาธิการพระราชวังหมายรับสั่งที่ 6580 สำนักพระราชวังวันที่ 19 พฤษภาคม 2567 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาเจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธรมหาวชิราลงกรณ์วรราชภักดีสิริกิติ์การินีพิริยพัฒน์รัฐสีมาคุณากรปิยชาติสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางเชิญพวงมาลาไปวางที่หน้าหีบศพพระราชจินดานายกคำอ้ายสิริธรรมโมณศาลาสิริกตะปุณประชาสรรค์วัดพระเจดีย์ซาวหลังอำเภอเมืองลำปางจังหวัดลำปางวันอาทิตย์ที่ 19 พฤษภาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกา 30 นาทีแต่งกายเครื่องแบบปกติขาวไว้ทุกข์หน้าที่กองพระราชพิธีนำหมายเรียนเจ้าภาพศพพระราชจินดานายกคำอ้ายสิริธรรมโมเพื่อทราบพลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมลเลขาธิการพระราชวังหมายรับสั่งที่ 1028 สำนักพระราชวัง 16 มกราคม 2568 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาเจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธรมหาวชิราลงกรณ์วรราชภักดีสิริกิติ์การินีพีรยพัฒน์รัฐสีมาคุณากรปิยชาติสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานเครื่องทายธรรมและผ้าไตรในการพระราชทานเพลิงศพพระราชจินดานายกคำอ้ายสิริธรรมโมอดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดลำปางและเจ้าวาดวัดพระเจดีย์ซาวหลังอำเภอเมืองลำปางจังหวัดลำปางวันอาทิตย์ที่ 16 กุมภาพันธ์ 2568 หน้าที่กองพระราชพิธีนำเรียนเจ้าภาพศพพระราชจินดานายกคำอ้ายสิริธรรมโมเพื่อทราบพลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมลเลขาธิการพระราชวังประวัติพระเดชพระคุณหลวงปู่พระราชจินดานายกพระราชจินดานายกมีนามเดิมว่าคำอ้ายนามสกุลต้อนรับเกิดเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 2 กันยายน พุทธศักราช 2480 ตรงกับวันแรม 11 ค่ำ เดือน 11 เหนือปีฉลู ณ บ้านเลขที่ 1 หมู่ที่ 2 บ้านทุ่งโป่ง ตำบลเมืองปาน อำเภอแจ้ห่มในขณะนั้น จังหวัดลำปาง
เป็นบุตรของพ่อล่าแม่เตียมมีพี่น้องรวมกันทั้งหมด6 คนดังนี้ 1. พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านเจ้าคุณพระราชจินดานายก 2. นางสาวแว่นต้อนรับถึงแก่กรรม 3. นายวิวัฒน์ต้อนรับข้าราชการบำนาญสังกัดกระทรวงสาธารณสุข 4. นายศรีวันต้อนรับอดีตพนักงานโรงพยาบาลลำปาง 5. เด็กชายฝาแฝดเสียชีวิตตั้งแต่วัยเยาว์และ 6. แฝดหญิงนามว่านางบางสุพรรณอดีตพนักงานโรงพยาบาลลำปางเมื่อเข้าสู่วัยเยาว์ได้รับการเลี้ยงดูเป็นอย่างดีจากโยมบิดามารดาท่ามกลางความอบอุ่นของสมาชิกในครอบครัวต่อมาเมื่อถึงเกณฑ์เข้ารับการศึกษาเริ่มเข้ารับการศึกษาระดับประถมศึกษาที่โรงเรียนบ้านทุ่งโป่งกิ่งอำเภอเมืองปานในขณะนั้นจนสำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษาปีที่ 4เมื่อสำเร็จการศึกษาแล้วด้วยความตั้งมั่นในการทำหน้าที่สืบทอดศาสนทายาทแห่งใต้ร่มกาสาวพัสจึงเข้ารับการบรรพชาเมื่อวันที่ 24 มีนาคม พุทธศักราช 2494 ณ พัทธสีมาวัดทุ่งโป่งตำบลเมืองปานกิ่งอำเภอเมืองปานจังหวัดลำปางโดยมีหลวงพ่อเจ้าอธิการอินทจักโกเป็นพระอุปชฌาย์ต่อมาได้เดินทางมาจำพรรษาเพื่อศึกษาเล่าเรียนในวัดเจดีย์ซาวโดยได้รับเมตตาธรรมจากหลวงพ่อพระครูศรีละคันธวงศ์ปฐมเจ้าอาวาสแห่งพระอารามนี้จากนั้นได้เข้าสู่การพิธีอุปสมบทเมื่อวันที่ 3 มิถุนายน พุทธศักราช 2501 ณ พัทธสีมาวัดเจดีย์ซาวมีพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณหลวงพ่อพระธรรมจินดานายกอุ่นเรือนธรรมปัญโยอดีตเจ้าคณะจังหวัดลำปางเจ้าวาดวัดป่าดัวในขณะนั้นเป็นพระอุปชฌาย์พระอธิการพุทธิมาวัดม่อนคีรีชัยเป็นพระกรรมวาจาจารย์และพระเดชพระคุณพระราชสุธรรมาภรณ์ครั้งดำรงราชทินนามเป็นพระราชาคณะชั้นสามัญนามว่าพระอินทรวิทยาจารย์วัดขตึกเชียงมั่นเป็นพระอนุสาวนาจารย์รับฉายาว่าสิริธรรมโมหมายความว่าผู้มีธรรมอันเป็นสิริมงคลยิ่งได้รับธุระมอบหมายจากเจ้าอาวาสวัดเจดีย์ซาวให้ช่วยทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาทำหน้าที่สังฆะผู้หนักแน่นแบ่งเบาภาระคณะสงฆ์ภายในวัดโดยให้โปรดญาติโยมพุทธศาสนิกชนในการรับกิจนิมนต์ในกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาต่างๆที่เกิดขึ้นภายในหมู่บ้านด้วยเมตตาธรรมมาโดยตลอดอีกทั้งได้รับการถ่ายทอดจากพระครูศรีละคันธวงศ์ด้านสลาพื้นบ้านช่างศิลป์อาทิศิลปะการตัดดอกต้องลายช่างไม้ช่างปูนสกุลช่างนครลำปางซึ่งได้ทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยในการบูรณะปฏิสังขรณ์ซ่อมแซมเสนาสนะต่างๆในพระอารามด้วยดีเสมอมาอีกทั้งสอบไล่ได้นักธรรมชั้นตรีชั้นโทชั้นเอกตามลำดับที่สำนักศาสนศึกษาวัดต้นธงชัยอำเภอเมืองลำปางระหว่างนี้ได้ศึกษาต่อทางโลกจนสำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษาปีที่ 7ที่โรงเรียนการศึกษาผู้ใหญ่ซึ่งเป็นศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนที่ได้จัดตั้งห้องเรียนที่วัดพระเจดีย์ซาวหลังทำหน้าที่ครูสอนพระปริยัติธรรมแผนกธรรมสำนักศาสนศึกษาวัดเจดีย์ซาวรวมทั้งได้ศึกษาวิชาความรู้อักขระพื้นเมืองล้านนาจนมีความชำนาญอีกด้วยกระทั่งถึงวันที่ 15 เมษายน พุทธศักราช 2512 ได้รับตราตั้งให้เป็นเจ้าวาดวัดราชวัดเจดีย์ซาวหลังจากที่หลวงพ่อพระครูศรีละคันธวงศ์ได้ถึงแก่มรณภาพลงได้ทำหน้าที่ปกครองคณะสงฆ์ในพระอารามนี้ตามต้นแบบของอดีตเจ้าวาดจวบจนปัจจุบันต่อมาเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม พุทธศักราช 2512 ได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะตำบลต้นธงชัยเขต 1ปกครองคณะสงฆ์จำนวน 7 พระอารามและได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าสำนักศาสนศึกษาพระปริยัติธรรมแผนกธรรมบาลีวัดพระเจดีย์ซาวหลังจังหวัดลำปางระหว่างนี้ได้สอบเป็นพระอุปชฌาย์จนกระทั่งสอบผ่านและได้รับการแต่งตั้งเมื่อพุทธศักราช 2517 ด้วยพระเดชพระคุณหลวงปู่มุ่งมั่นรับธุระพัฒนากิจการคณะสงฆ์ด้วยจิตสาธารณะเป็นที่ประจักษ์จึงได้รับพระมหากรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานตั้งสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญบัตรเจ้าคณะตำบลชั้นตรีในราชนามที่พระครูสิริเจติยาภิบาล
เมื่อวันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2525 และได้รับมอบหมายให้เป็นประธานอำนวยการสถานที่สอบทำสนามหลวงณสนามสอบวัดพระเจดีย์ซาวหลังจังหวัดลำปางตั้งแต่บัดนั้นจนถึงพุทธศักราช 2537 รวมทั้งได้รับการแต่งตั้งเป็นกรรมการตรวจข้อสอบทำสนามหลวงนักธรรมชั้นตรีของคณะสงฆ์ภาค 6 มาโดยตลอด เมื่อวันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2530 ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญบัตรเจ้าคณะตำบลชั้นโทในราชนามเดิมเป็นกรรมการศูนย์ครูภาคปริยัตินิเทศจังหวัดลำปางตลอดจนเป็นประธานการดำเนินการอนุเคราะห์สถานที่และกรรมการอำนวยการสอบบาลีสนามหลวงสนามสอบวัดพระเจดีย์ซาวหลังด้วยประสบการณ์ด้านการจัดการศึกษาจึงสร้างวิสัยทัศน์การพัฒนาฐานะผู้นำประโยคทำสนามหลวงไปเปิดสอบณสนามสอบวัดหลวงเมืองปานเพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้นักเรียนธรรมศึกษาได้สะดวกในการเดินทางและเข้าถึงพระปริยัติธรรมจนกระทั่งได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าคณะอำเภอเมืองลำปางเมื่อวันที่ 15 ธันวาคม พุทธศักราช 2539 ปกครองคณะสงฆ์จำนวน 33 ตำบลควบคู่กับการทำหน้าที่กรรมการผู้อำนวยการสอบทำสนามหลวงจังหวัดลำปางณสนามสอบวัดบุญยวาสวิหารและให้อนุเคราะห์สถานที่ฐานะรองประธานอำนวยการตรวจข้อสอบทำสนามหลวงชั้นตรีของคณะสงฆ์ภาค 6 ซึ่งคณะสงฆ์จังหวัดลำปางเป็นเจ้าภาพต่อมาได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าวาดพระอารามหลวงชั้นตรีรับการปรับพัดยศในราชนามเดิมเมื่อวันที่ 26 ธันวาคม พุทธศักราช 2539 จากนั้นในวันที่ 3 สิงหาคม พุทธศักราช 2544 ได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรองเจ้าคณะจังหวัดลำปางและได้รับมอบหมายจากมหาเถรสมาคมให้เป็นเจ้าสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดลำปางแห่งที่ 1เป็นการเปิดโอกาสให้พุทธศาสนิกชนได้รับการเรียนรู้หลักปฏิบัติธรรมเบื้องต้นโดยมีโครงการของหน่วยราชการสถาบันการศึกษากลุ่มองค์กรต่างๆเขารับการปฏิบัติธรรมด้วยดีเสมอมาอีกทั้งยังได้รับมอบหมายจากเจ้าคณะภาค 6ให้ดูแลงานหน่วยอบรมประชาชนประจำจังหวัดลำปางคณะสงฆ์ภาค 6 อีกด้วยล่วงมาถึงวันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2545 ได้รับพระมหากรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานตั้งสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญในราชนามที่พระจินดารัตนาภรณ์การเมื่อกลับจากพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยมีการจัดพิธีเจริญชัยมงคลคาถาต้อนรับสัญญบัตรพัดยศครั้นเวลาพระเดชพระคุณหลวงปู่ได้กราบอนุโมทนาขอบคุณได้ประกาศว่าขอญาติโยมทั้งหลายไม่ต้องเรียกท่านว่าเจ้าคุณแต่อย่างใดให้เรียกว่าตู้เจ้าอ้ายเหมือนเช่นเดิมเป็นการสอดแทรกหลักคิดคำสอนว่าให้ปฏิบัติตนอย่างเท่าเทียมบนพื้นฐานแห่งคุณธรรมจริยธรรมด้วยศีลาจารวัตรอันงดงามทั้งปวงต่อมาเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2552 สมณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นราชในราชนามพระราชจินดานายกและได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะจังหวัดลำปางเมื่อพุทธศักราช 2553 ปฏิบัติหน้าที่ปกครองคณะสงฆ์ทั้ง 13 อำเภอระหว่างนี้ได้รับมอบหมายจากมหาเถรสมาคมให้จัดพิธีบรรพชาอุปสมบทถวายเป็นพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาครบ7 รอบ 84 พรรษา 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2554 รวมทั้งได้ปฏิบัติหน้าที่ปกครองคณะสงฆ์ทั่วสังฆมณฑลนครลำปางที่เต็มเปี่ยมด้วยเมตตาธรรมเสมอมาจากที่กล่าวมาข้างต้นรวมแล้วเป็นบุญอย่างยิ่งของพุทธศาสนิกชนที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ได้ปฏิบัติมาตลอดพรรษาการเป็นที่ประจักษ์ในสังคมการนั้นสภามหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางได้อนุมัติการถวายปริญญาศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์เมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2554 และมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยถวายปริญญาพุทธศาสตร์มหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาการจัดการเชิงพุทธในวันที่ 1 พฤษภาคม 2554
นอกเหนือจากภูมิธรรมที่สั่งสมตลอดพรรษาการแล้ว ยังมีเมตตาธรรมนำภูมิปัญญาเป็นผู้นำการสืบทอดด้านวัฒนธรรมท้องถิ่นในฐานะที่ปรึกษาโครงการและพระวิทยากรอาทิ โครงการเรียนรู้หลักศาสนพิธีท้องถิ่นการจัดดาเครื่องประกอบพิธีกรรมตามหลักคิดความเชื่อในประเพณี12เดือนโครงการบรรยายธรรมะและประกวดสวดมนต์หมู่ทำนองสรพัญญะร่วมกับสภาวัฒนธรรมจังหวัดลำปางมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและศิลปะวัฒนธรรมโรงเรียนลำปางกัลยาณีโครงการค่ายเยาวชนปตท.อนุรักษ์ประเพณีตีกลองปูจานครลำปางร่วมกับสมาคมชาวเหนือสภาวัฒนธรรมจังหวัดลำปางเทศบาลนครลำปางสถาบันการศึกษากับบริษัทปตท.จำกัดมหาชนพัฒนาเป็นโครงการของบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือ OR จวบจนปัจจุบันโครงการอบรมภาษาล้านนาอักษรธรรมร่วมกับสำนักศิลปะวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางและสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลำปางโครงการอบรมมัคคณายกเพื่อปฏิบัติหน้าที่ตามหลักศาสนพิธีของคณะสงฆ์ร่วมกับชมรมมัคคณายกจังหวัดลำปางเป็นผู้นำการสืบทอดประเพณีเดือน9 เพ็งส่งน้ำพระเจดีย์ซาวหลังและพระเจ้าแสนแท้ทองคำการจัดประเพณีส่งน้ำสากเกล้าดำหัวประเพณีสากเกล้าดำหัวองค์พระเจ้าแสนแท้ทองคำในวันพญาวัน15 เมษายนของทุกปีซึ่งเป็นพระพุทธรูปพระพุทธปฏิมาปางมารวิชัยศิลปะเชียงแสนขนาดหน้าตัก9 นิ้วครึ่งสูง15 นิ้วเนื้อทองคำ 95.55% น้ำหนักรวม100 บาท 2 สลึงนับแต่พระเดชพระคุณหลวงปู่ได้มีเมตตาอัญเชิญมาประดิษฐานในปีพุทธศักราช 2526 จนถึงปัจจุบันที่มณฑปพระเจ้าแสนแท้ทองคำโดยการเชิญผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางหัวหน้าส่วนราชการพุทธศาสนิกชนจวบจนปัจจุบันนี้รวมทั้งได้ประพันธ์บทความเผยแพร่ประวัติและพุทธานุภาพของพระเจ้าแสนแท้ทองคำเรียบเรียงร่วมกับพระครูพุทธิธรรมโสภิตเจ้าวาดวัดพระเจ้าทันใจถือว่าเป็นองค์ความรู้ที่สำคัญยิ่งของพุทธศาสนิกชนโดยทั่วไปด้วยจริยวัตรอันงดงามของพระเดชพระคุณหลวงปู่ได้สืบทอดเจตนารมณ์แห่งวัดปฏิบัติโดยการเป็นผู้นำสวดมนต์ทำวัดในเวลาเช้าและเวลาเย็นตลอดจนถึงทำวัดค่ำในเวลา 21 นาฬิกาซึ่งเป็นวัดปฏิบัติในเวลาพิเศษกว่าพระอารามอื่นที่กำหนดให้พระภิกษุสามเณรร่วมทำวัดค่ำเป็นการเพิ่มพูนความชัดเจนแม่นยำและครบถ้วนสมบูรณ์แห่งพระธรรมของพระบรมศาสดาอีกทั้งยังมีเมตตาธรรมรับพระบรมราโชบายแห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนุเคราะห์สถานที่เพื่อประดิษฐานเครื่องประกอบเกียรติยศศพของกลุ่มอำนวยการพิธีศพที่ได้รับพระราชทานสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลำปางตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2560 จนกระทั่งย้ายไปตั้งที่วัดม่อนกระทิงเพื่อการพัฒนาทำการบูรณะปฏิสังขรณ์เสนาสนะต่างๆในพระอารามได้ร่วมคิดร่วมสร้างกับหลวงพ่อพระครูพิพัฒน์กิจจานุกิจน้อยกตปุญโญอดีตผู้ช่วยเจ้าวาดจนได้รับการคัดเลือกจากกรมศาสนากระทรวงศึกษาธิการให้เป็นวัดพัฒนาตัวอย่างประจำปีพุทธศักราช 2537 สามารถเป็นที่รองรับทำกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาจวบจนปัจจุบันหลังจากได้รับการแต่งตั้งเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดลำปางแล้วได้ตั้งใจว่าจะเป็นผู้นำในการบูรณะปฏิสังขรณ์พระวิหารหลวงครั้งใหญ่เพราะมีสภาพที่ชำรุดทรุดโทรมความตั้งใจนั้นประสบผลสำเร็จเป็นอย่างยิ่งทำให้พระวิหารหลวงแล้วเสร็จสมบูรณ์สง่างามในเขตพุทธาวาสซึ่งเป็นผลงานที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ภาคภูมิใจที่สุดจึงมีการปรารภกับคณะศิษยานุศิษย์ว่าบัดนี้ได้ฉลองสมโภชพระวิหารหลวงตามประเพณีครบถ้วนแล้วถึงเวลาที่พระเดชพระคุณหลวงปู่จะได้เตรียมพร้อมเดินทางกลับสู่สุขคติภูมิแล้วพระเดชพระคุณหลวงปู่พระราชจินดานายกตั้งตนแห่งจริยวัตรอันงดงามรักธรรมชาติจึงทำหน้าที่ผู้นำคณะสงฆ์พร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนช่วยกันปลูกต้นไม้บวชป่ารักษาต้นน้ำลำธารโดยเฉพาะป่าต้นน้ำในเขตอำเภอเมืองปานซึ่งเป็นบ้านเกิดของท่าน
พระราชจินดานายกเป็นพระเถระที่มีเนื้อนาบุญยิ่งของพุทธศาสนิกชนทำหน้าที่ทำรงรักษาและเผยแผ่พระธรรมคำสอนของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ยั่งยืนสืบไปด้วยสังฆคุณอันยิ่งใหญ่ด้วยการศึกษาหลักธรรมคำสอนแล้วปฏิบัติตามพร้อมนำหลักธรรมคำสอนนั้นมาเผยแผ่แก่ญาติโยมตามบทบาทหน้าที่ต้องปฏิบัติการปกครองคณะสงฆ์จัดการศึกษาแก่พระภิกษุสามเณรก่อสร้างบูรณะปฏิสังขรณ์พระอารามบำเพ็ญสาธารณประโยชน์แก่สังคมซึ่งการปฏิบัติทั้งมวลที่กล่าวมานี้เป็นที่ประจักษ์แก่พุทธศาสนิกชนทั้งสิ้นเป็นเครื่องหมายแห่งคุณงามความดีสังฆคุณที่จะเป็นสัญลักษณ์สืบต่ออายุพระพุทธศาสนาให้ยั่งยืนด้วยพลังศรัทธาสืบไปเมื่อสังขารธรรมได้ดำเนินตามธรรมชาติพระเดชพระคุณหลวงปู่ได้เริ่มอาพาธเป็นไข้หวัดลูกศิษย์จึงอาราธนาเข้ารับการรักษาอาการที่โรงพยาบาลลำปางเมื่อวันที่30 มกราคม 2567อยู่ในความดูแลของแพทย์พยาบาลถวายการรักษาอาการได้เต็มที่เมื่อวินิจฉัยแล้วพบว่ามีภาวะเกี่ยวกับอาการปอดติดเชื้อจึงถวายการรักษาในห้องปลอดเชื้ออย่างใกล้ชิดต่อมาเมื่อวันที่5 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 22:43 นาทีพระเดชพระคุณหลวงปู่พระราชจินดานายกได้กำหนดสติในสังฆปัจฉิมการอันสงบด้วยสรีระสังขารวรรณะที่ผ่องใสหมดซึ่งห่วงใยทุกประการสิริอายุได้86 ปี 5 เดือน 3 วันพรรษา66การมรณภาพของพระเดชพระคุณหลวงปู่เป็นไปตามฉายาเมื่อได้รับครั้งแรกอุปสมบทคือสิริธรรมโมด้วยความงามของจิตใจท่านได้แสดงพระธรรมเทศนาโปรดญาติโยมเป็นครั้งสุดท้ายก่อนลาละสังขารถือว่าสามารถนำพระพุทธวจนะของพระบรมศาสดามอบให้กับศรัทธาญาติโยมเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจในปัจฉิมการครบถ้วนแห่งสิริมงคลทั้งปวงเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้โปรดยืนขึ้นสงบนิ่งไว้อาลัย1 นาทีครับขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนั่งลงได้ครับลำดับต่อจากนี้ไปกล่าวกระผมขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์เจ้าคณะใหญ่หนเหนือกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหารได้ประกอบพิธีทอดผ้าไตรพระราชทานของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจำนวน5 ไตรกราบอาราธนาด้วยความเคารพอย่างยิ่ง
เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้โปรดยืนขึ้น ขณะนี้พระเดชพระคุณท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์กำลังประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพครับ สันโยชนะขณะนี้พระเดชพระคุณท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ได้ประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพเสร็จสิ้นเรียบร้อยพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์เจ้าคณะพระสังฆาธิการพระมหาเถระพระเถรานุเถระได้วางดอกไม้จันทร์เสร็จแล้วก็จะต่อด้วยท่านอุบาสกท่านอุบาสิกาโนสันโยชนะธรรม
อยู่ในช่วงที่ท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายอุบาสกอุบาสิกาพร้อมด้วยคณะข้าราชการทหารตำรวจตลอดจนท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้มีการวางดอกไม้จันทร์เพื่อถวายเคารพศพสำหรับพิธีประชุมเพลิงศพในภาคกลางคืนเวลา 20 นาฬิกาหรือ 2 ทุ่มโดยประมาณขอบคุณท่านนายอำเภอเมืองลำปางธนรัตน์สายเทพสัญโยชนะสัมปะยุตตาสัญโยชนะวิปปะยุตตาสัญโยชนะขอ
นาเลย มันแสนจะยากโยยากยุงเหมือนสายใยแมงกามโปงว่าโอ้ยหนอโอ้ยหนอสั่งมาเอ็นดูสงสารพระเดชพระคุณหลวงปู่สั่งมาเอ็นดูสงสารพระเดชพระคุณหลวงปู่เจนล้ำปล่อยว่ามาตายละไว้ต่างขวางแก้วต่างอาสาตายละวัดพระเจดีย์สาวหลังอารามมองมอนเศร้าเจ้าเรียกน้ำอยู่คุณเรียกน้ำ2 วันละมาตายละลูกพระลูกเน้นได้งอมหาแต่เราสั่งมาเอ็นดูหลวงปู่ท่านเจ้าคำอายครูบาน้องหลวงปู่มาตายละไว้สลาดที่ใดสูดโยกห้องในขวังแก้วต่างสามมาตายละยังวิหารโบสถ์หลังงามนอหลวงปู่ท่านเจ้าปอบ่ห่วงหาอะไรแต่แล้วตายละเจดีย์สาวหลังติดหลวงพ่อเกยไว้เกยสาปุ่นดีเวตานานองมาตายละยังองค์ปิมปาสาวบเจ้าองค์ใหญ่องค์น้อยองค์เก่าองค์ใหม่มาตายละพระเจ้าเส้นแส่ทองคำปุ่นดีน้อยอกและมองจะกันว่าเหลียวพ่อหูปหลวงปู่ยามใดน้ำตามันถึงรู้จะไหลปังลงนาสั่งมาเวว่าเอ็นดูหลวงปู่ครูบาคำอายหนอข้ามต้องขอขอบคุณท่านครูบาเกียรติยศพรหมปัญโยเลอท่านพระครูปลัดบุญญวัฒน์วัดแก่นใจอำเภอโสปราบที่ได้สร้างแปลงภาษาทงามตาครูบาท่านเจ้าวัดแก่นใจอำเภอโสปราบนครลำปางนานเล่าได้มาขันอาสาเป็นลูกศิษย์ลูกหามาแปลงภาษาหลังงามทำนองจ้องมา
บอกประกาศเทือกเขาแล้วประเดี๋ยวนี้เขาจะเคลียร์พื้นที่ที่เก็บเต้นละขออนุโมทนาปราสาทหลังนี้เป็นลักษณะของปราสาทที่มากับพระเจดีย์สาวหลังศิลปะพม่าเป็นศิลปะพม่าอยู่ที่วัดพระเจดีย์สาวหลังนี้เพราะหลวงปู่ได้มีโอกาสได้ผูกพันก็ครูบาเจ้าเกียรติยศพรหมปัญโยหรือว่าท่านพระครูปลัดบุญยวัฒน์พรหมปัญโยครูบาเกมเจ้าอาวาสวัดแก่นใจศพปราบได้เป็นผู้ที่สร้างถวายเป็นอาจาริยะสังฆปูจาสิริธรรมโมภิกขุก็ขออนุโมทนากับครูบาเจ้าเกมหรือท่านครูบาเกียรติยศพรหมปัญโยเป็นอย่างสูงมาได้โอกาสนี้ฝากบุญไปถึงท่านดร.พรเพ็ญเดชวิไลศรีผู้ที่อยู่เบื้องหลังของการร่วมทำบุญเป็นเจ้าของปราสาทหลังนี้มาณโอกาสนี้โดยและเขาจะประกอบพิธีประชุมเพลิงศพหลวงปู่ในเวลา2 ทุ่มเนอะ2 ทุ่มนะทุ่มเกิงเนี่ยเขาก็มากันธรรมจ้าจะบมิติอยู่เอาละโมตินั่งในปลัมผามเต้นเนอะฝ่ายสถานที่ได้มาสาบข้างหูละว่าเขาจะเฟลเต้นละเนอะอาจจะเตะปราสาทจะได้เผาเมื่อคืนนี้เขาจะเต้นก่อนอันมันจะเกิดมันจะเป็นภาวะพะวงเรื่องอัคคีภัยนะครับเจิญคณะผู้ที่ฝ่ายสถานที่ที่จะเก็บเก้าอี้เก็บโต๊ะเก็บม้านั่งเก็บทุกสิ่งทุกอย่างเที่ยวเหมือนบ่มีอย่างสักอย่างคือเป็นร้านโล่งๆครับบึ้บเจ้าหน้าที่ข้าราชการกระทรวงวัฒนธรรมภายใต้การนำของท่านกรวันสุมมาศวัฒนธรรมจังหวัดลำปางที่ได้มาเอาใจใส่ได้มาดูแลเอาใจใส่ตั้งแต่เบื้องต้นตอนกลางและเบื้องท้ายตอนลาเบิดข้าราชการเหล่านี้จะกลับมาแถมกำหนึ่งเพื่อที่จะมาอัญเชิญหีบหลวงพระราชทานกลับในช่วงของเวลา2 ทุ่มโดยประมาณขอกราบขอบพระคุณข้าราชการกลุ่มพิธีการศพได้รับพระราชทานของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลำปางทุกนายภายใต้การนำของท่านวัฒนธรรมจังหวัดกรวันสุมมาศก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมาณโอกาสนี้ด้วยที่มาปฏิบัติหน้าที่เป็นเวลาหลายวันตามพระราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวดังที่ผมได้อ่านเรื่องของความเป็นไปเป็นมาให้ฟังไปเป็นที่เรียบร้อยนะ